บ้านพอดีว่าจะคุยหลายวันก่อนก็คิดแล้วว่าเป็นมันมีสิ่งมันก็ต้องไปนะก็ต้องดูแลตัวเองดีๆมาก็คิดอยู่ตลอดนะเดินมาก็ไม่จะไปแล้วน้องอะไรอย่างเงี้ยต้องดูแลตัวเองต้องมาคราวนี้มันไม่ใช่ในประเทศแล้วมันเป็นต่างประเทศแล้วมันก็เป็นอะไรที่ใหม่ๆทุกอย่างแต่เบนก็เป็นคนถือว่ารอบคอบจากปากเป็นก็ดีกว่าคนอื่นทั้งหมดในบ้านที่ว่าจากข่าวจากอยากได้รู้อะไรก็ถามกันเองผมต่อเครื่องจากศรีลังกาเพื่อเดินทางเข้าสู่เนปาลในเดือนกุมภาพันธ์ดูเหมือนจะมีหลายคนบอกกับผมว่าฤดูหนาวเป็นฤดูที่ไร้นักท่องเที่ยวในประเทศเนปาลทั้งหมดนั้นก็ดูเหมือนจะเป็นสิ่งที่ผมออกเดินทางตีตั๋วมายังเนปาลในวันนี้ผ่านตม.ของเนปาลมาได้แล้วนะก็ต่อไปก็น่าจะเป็นการไปแลกเงินจากดอลลาร์เป็นเงินเนปาลเป็นรูปีนะแล้วก็ถ้าจะต้องหาซื้อซิมหน่อยเผื่อว่าจะได้ใช้อินเทอร์เน็ตถ้าในที่ที่มีสัญญาณจริงๆแล้วผมรู้สึกเหมือนกำลังพาตัวเองที่กำลังงงๆอยู่ออกเดินทางข้ามประเทศโดยพกภาษาอังกฤษที่มีติดมาเพียงน้อยนิดคิดอีกทีก็น่าจะตั้งใจเรียนภาษาอังกฤษให้มากกว่านี้สักหน่อย Welcome to Kathmandu อันนี้เป็นพี่ๆรถแท็กซี่ Yeah เป็นพี่ๆรถแท็กซี่นะครับกำลังจะเดินทางไปทำใบเพอร์มิทสำหรับขึ้นอนาเพอร์นาเซอร์กิตความวุ่นวายภายภาคหน้าของสนามบินณเมืองกัตมันดุดูจะเต็มไปด้วยแท็กซี่และไกด์ที่มุ่งตรงเข้าหานักท่องเที่ยวอย่างผม Namaste, this is Giri from Kathmandu. กีรี Yeah, you can call me Giri, yes. กีรี Hi, Tamil. And welcome to Nepal, brother. โอเค thank you Sawadee krap. สวัสดีครับ go to hotel Yeah, and taking permit yeah, no problem. I'll explain you how you can get like a permit and how you can go to the trekking. I'll explain you because I do have I used to trekking guide. And then I have a own local travel and trekking agency and also in Tamil. อ๋อโอเคหลังจากได้พบกับกิริไกด์ท้องถิ่นที่ได้พบกันโดยบังเอิญบนแท็กซี่ดูเหมือนเขาจะอยากให้ผมจ้างเขาเพื่อเป็นไกด์ไปยังเทือกเขาหิมาลัยซึ่งก็คงไม่ใช่สิ่งที่ผมต้องการในเวลานี้ What name hotel Sakura Boutique. Sakura Boutique. กิริแนะนำโรงแรมที่มีชื่อว่าซากุระในย่านทาเมลก่อนที่ผมจะปฏิเสธการจ้างไกด์กับเขาไปอย่างยากลำบากก็ได้ห้องแล้วนะถือว่ามีพี่ๆไกด์ใจดีเขาหาห้องให้วันแรกก็อาจจะพักแพงหน่อยตก400 กว่าบาทเพราะว่าตอนนี้เรากำลังจะไปทำ checking permit ก่อนโอ้ยเหนื่อยห้องอะไรไม่รู้อยู่ชั้น 6แต่จะว่าไปดูเหมือนความสัมพันธ์กับไกด์ท้องถิ่นของผมก็ดูจะไม่แย่ไปซะทีเดียวดูเหมือนกิริจะให้น้องในออฟฟิศของตัวเองขี่สกูตเตอร์พาผมไปทำใบขออนุญาตขึ้นเขาในครั้งนี้ผมไม่แน่ใจว่าอาจจะเป็นภาษาที่ดูมึนๆของผมหรือนักท่องเที่ยวแปลกๆที่มาในฤดูหนาวคนเดียวกิริจึงออกปากช่วยเหลือทั้งในวันนี้และวันรุ่งขึ้นของการเดินทางซึ่งก็ถือเป็นการต้อนรับจากชาวเนปาลที่ทำให้ผมอุ่นใจได้อย่างบอกไม่ถูก See you tomorrow. Okay, see you tomorrow. 8 a.m. My hotel. Okay. Okay, thank you. Namaste. Namaste. ที่เนปาล Mountain Adventure นะ ช่วยกันพาผมไปทำเพอร์มิทกันเรียบร้อยเลยไม่ได้คิดตังค์สักบาทเพราะเราบอกว่าไม่มีตังค์จ้างไกด์จริงๆแล้วเราอยากไปคนเดียวมากกว่าก็เลยค่อนข้างที่จะไม่อยากมีคนร่วมทางไปด้วยเท่าไหร่อุตส่าห์มาไกลขนาดนี้แล้วถ้าใครจะมาเที่ยวเนปาลก็อย่าลืมมาดูที่ออฟฟิศพี่เขาได้นะอยู่ในทาเมลผมสัมผัสความหนาวและความวุ่นวายได้อย่างชัดเจนในย่านทาเมลแต่สิ่งที่แปลกที่ซ่อนอยู่ภายใต้แมสของผมคงจะเป็นรอยยิ้มที่หยุดหุบไม่ได้กับภาพของโลกวงจรใหม่ๆที่เราเพิ่งเคยได้สัมผัส What is it
Simama. Simama. Yes, Nepali chicken Simamas. Oh, this is a chicken. Yeah, chicken. Oh, It's Nepali typical food. oh. Most of the ladies people, women like chicken. Look spicy. Yeah, spicy listen. ดูเหมือนผมจะต้องเรียนรู้อาหาร และแผนที่ในการเดินทางครั้งนี้ เพราะการไม่มีไกด์นำทาง และการที่จะไม่มีสัญญาณโทรศัพท์ในภายภาคหน้า ไม่ควรเป็นสิ่งล้อเล่นในดินแดนที่เราไม่รู้จักดีพอ เส้นทางการเดินทางเข้าสู่เทือกเขาอันนาปุรณะหรือเทือกเขาหิมาลัย แบ่งออกได้หลากหลายเส้นทาง เช่น เส้น ABC พูนฮิลแต่เส้นทางที่ยาวไกลที่สุดรวม 100-200 กิโลเมตร นั่นคือเส้นทางอันนาปุรณะเซอร์กิต เส้นทางที่ผมเลือกที่จะเรียนรู้บางอย่างในการเดินทางครั้งนี้ กับฤดูหนาวที่ไร้ความแน่นอนในปลายทาง รุ่งเช้าที่อากาศหนาวเย็นขึ้นอย่างต่อเนื่องในทาเมล ผมหอบร่างกายที่ตื่นขึ้นก่อนเวลาไปรอบๆเมือง ความวุ่นวายดูจะจางหายไป แตกต่างไปจากเมื่อเย็นวาน ที่หูสองข้างของผมอาจจะชาไปด้วยเสียงแตรรถ เหมือนว่ามาเดินตอนเช้าหาของกิน แล้วผมจะเจอพี่ชายที่เขาส่งผมไปทำใบเพอร์มิทเมื่อวานนะน่าจะอยู่ข้างล่างน่าจะใช่เห็นไกลๆจำหมวกกันน็อกได้ไม่รู้ว่ากำลังทำอะไรอยู่ เติมน้ำน้ำนั้นมาจากอะไร และดูเหมือนจะได้เวลาที่จะเดินทางไปกับพี่น้องชาวเนปาลคนเมื่อวาน กับการไปยังบัสสเตชันของเมืองกาฐมันดุเพื่อต่อรถไปยังเมืองเบซิซาฮาเมืองท่าจุดแรกของเส้นทางอันนาปุรณะเซอร์กิต Sorry photo there's a video yeah ได้ตั๋วไม่ทันไรก็ต้องไปขึ้นรถละ My friend what's your name again My name is Praveen. Provin Oh, yes, Praveen. And you? Provin my name is Ben Next name. yeah Nice to meet you. nice to meet you ดูเหมือนทุกอย่างจะเกิดขึ้นอย่างเร่งรีบและเร็วมากในเช้าวันนี้ ซึ่งผมคิดว่าบรรยากาศแบบนี้ก็น่าจะเป็นสไตล์ของคนเนปาลที่ทำให้คนที่คิดว่าตัวเองเร็วอย่างผมดูจะเชื่องช้าไปสักหน่อยในดินแดนแห่งนี้ จริงๆแล้วตอนนี้มีคนตดในรถนะในขณะที่ผมกำลังกินอยู่ด้วยเครียดเลย ผมคิดว่าเรื่องกลิ่นตดไม่ใช่เรื่องใหม่ แต่เรื่องกลิ่นตดที่มาจากเครื่องเทศการออกไปสูดอากาศเมื่อรถแวะจอดพักน่าจะเป็นความคิดที่ดีในเวลานี้ในเมืองที่เต็มไปด้วยผู้คนมากหน้าหลายตาที่ต่างวัฒนธรรมเป็นสิ่งที่ปลุกความอยากรู้อยากเห็นของผมขึ้นจนถึงขีดสุดอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อนซึ่งการนั่งฟังเพลงของชาวเนปาลที่คล้ายกับเพลงอินเดียในรถเป็นเวลาร่วม7 ชั่วโมงดูเหมือนว่าผมก็มาสุดที่สถานีของเมืองเบซิซาฮาเรียบร้อยแล้ว Thisเบซิซาฮา Yeah. Okay. คนขับรถบัสบอกให้ผมขึ้นรถจี๊ปที่รออยู่ โดยบอกว่าพวกเขาจะไปส่งผมที่โรงแรม ดูจะเป็นบรรยากาศมึนๆที่ผมก็ทำตามไปอย่างไม่มีทางเลือก ในเย็นวันณเมืองเบซิซาฮาเป็นช่วงเวลาที่ผมเหนื่อยจากการเดินทางบนรถบัสที่น้องๆเส้นทางเชียงใหม่ไปก็ไม่ปาน This here is Besisaha Yeah, this is way Mana? on Annapurna circuit Yeah, this way. this way This way. up Yeah. oh, okay thank you มาถึงแล้วนะครับตอนนี้Namaste what price left today In the room, yeah room 500 500 okay 500 rupee. rupee okay okay What from Korea? Thailand China. Thailand Thailand. yeah not Korea
ห้องพักเล็กๆกับห้องน้ำรวมในย่านเมืองเบซิสซาฮาผมรู้ตัวอีกครั้งก็ตอนที่เพิ่งได้อยู่อย่างสงบดูเหมือนจะมีอะไรให้คิดในหัวหลายอย่างมากไปกว่าการมายังสถานที่ที่แปลกใหม่ซึ่งบางครั้งผมก็ไม่รู้ว่าตัวเองเดินทางมาอย่างแสนยากลำบากมายังจุดนี้ได้ยังไงกว่าจะผ่านเอกสารการข้ามประเทศในช่วงโควิดมาได้และการสื่อสารกับผู้คนต่างแดนอย่างงูปลาผมบอกตามตรงว่าทั้งหมดที่ทำมานั้นไม่ได้เพื่อภูเขาที่รออยู่ตรงหน้าเลยซึ่งบางครั้งก็ยังสับสนว่าแล้วเราทำทั้งหมดนี้ไปเพื่ออะไรณเวลานั้นจึงทำให้ผมเพิ่งได้รู้ว่านิสัยที่ชอบโยนตัวเองไปอีกฟากฝั่งที่เราไม่รู้จักของชีวิตดูจะกลายเป็นบุคลิกประจำตัวเมื่อเล่นบทเป็นนักเดินทางที่ออกตามหาฝั่งตรงข้ามของชีวิตโดยที่ไม่เคยให้ตัวเองรู้ว่าจะได้อะไรเป็นสิ่งตอบแทนกลับมา Sorry, I want to go to Annapurna Circuit. This way? This way. Yeah. This way. Line Down and then down, down and Yeah. light. Yeah. Okay, okay. Thank you. เจอเราเดินทางต่อแต่ก็จะตัวเปียกไม่แห้งส่วนรับน้องแล้วตากผ้าไว้ในจุดที่เขาให้ตากในเกสต์เฮาส์เขาอะนะส่วนมาตอนเช้าผ้าหายมีผ้าเราอยู่ผืนเดียวถามไปทั่วทุกห้องนะได้ข่าวว่ามีคนในปานคนนึงเอาไปใช้อาบน้ำสนุกสบายใจหรือว่าเดี๋ยวรับน้องไปตากใหม่จะได้ออกเดินทางต่อผมรู้สึกเหมือนได้กลิ่นและบรรยากาศที่คุ้นเคยเป็นสภาวะที่ไม่ว่าเราจะอยู่ที่พื้นที่ไหนบนโลกบรรยากาศนี้ดูจะใกล้เคียงกับคำว่าผจญภัยไม่มีความชัดเจนในเส้นทางที่ผมกำลังเดินไปข้างหน้าไม่มีนักท่องเที่ยวคนอื่นเดินผ่านให้เป็นสัญลักษณ์คงจะมีแต่แผนที่ที่ปากที่คอยถามชาวบ้านตลอดทางที่ทำให้ผมมั่นใจว่าน่าจะเดินมาถูกทางความไม่แน่นอนทั้งหมดนี้ดูจะคล้ายกับสิ่งที่น่าจะได้รับในการเดินทางครั้งนี้ Hello, this Bahundanda. Bahundanda. Yes, yes. Oh, thank you. Okay, okay, thank you. โอเค มาถูกทาง ผมเช็คแผนที่ที่ได้รับมาจากการไปทำเอกสารการขอขึ้นเขาดูเหมือนแผนการในการเดินทางครั้งนี้อาจจะไม่ยากเย็นถ้าผมจะค่อยๆเดินถามชาวบ้านไปทีละเมืองตามแผนที่รูปแบบการเดินทางในครั้งนี้ไปมาก็คล้ายกับเกม Open World ในคอนโซลต่างออกไปก็คงจะเป็นเพียงนี่คือโลกของความเป็นจริงโลกที่เราสร้างให้สมจริงมากกว่าเกมได้อีกหลายเท่าเพราะความเป็นไปได้ที่จะเกิดขึ้นมีเราเป็นตัวกำหนดซึ่งนั่นเป็นสิ่งที่ทำให้ผมยิ้มอยู่ลึกๆในขณะเดินแต่ละก้าว Sorry, this way is Bahundanda. Bahundanda. Oh, yeah. Oh, yeah, okay. Thank you. มาถูกแล้วล่ะจริงๆก็ไม่ได้มีป้ายเป็นภาษาอังกฤษเลยนะแผนที่ล้วนแผนที่จากปากถามคนทุก15 นาที อยากจะสารภาพเพราะว่าถ้าเกิดเดินพลาดแล้วเดินใหม่น่าจะไม่สนุกอากาศหนาวเย็นทุกครั้งเมื่อหยุดเดินคล้ายกับฤดูหนาวบนยอดเขาของประเทศไทยผมมักจะไม่หยุดพักแบบพร่ำเพรื่อเพราะร่างกายจะเสียความอบอุ่นไปนั่นจึงทำให้ตลอดเส้นทางก็จะมีแต่การเดินอย่างต่อเนื่องคำถามและความสงสัยมีผ่านแวะเวียนเข้ามาในสมองอยู่ตลอดเส้นทางซึ่งในการเดินทางเพียงลำพังผมรับหน้าที่เป็นทั้งคนตั้งคำถามและคนที่หาคำตอบไปในเวลาเดียวกันออกจากอุโมงค์มาก็เจอฝนตกอีกจริงๆผมไม่แน่ใจว่าช่วงเนี้ย
ไม่มีแบ็คแพคเกอร์มาเดินสักคนเลยที่ไม่เห็นมีใครร่วมทางมาด้วยเลยมีแต่ชาวบ้าน ซึ่งเป็นภาพที่แปลกนะเพราะว่าเราคิดว่าในเส้นทางเราจะต้องเจอแบ็คแพคเกอร์ตลอดทางเหมือนกับเส้นทางอื่นๆเราเดาว่าถ้าไปพูนฮิลหรือไป ABC ก็น่าจะเจอนักท่องเที่ยวมากกว่านี้แต่เส้นอนาเพอร์นาเซอร์กิตเราไม่เจอแม้แต่คนเดียวเลยซึ่งก็เลยได้แต่ถามทางชาวบ้านจากคนชอบหลงทางอยู่แล้วฝนตกเส้นทางไม่ได้มีบอกว่าป้ายต้องไปทางไหนมีภาษาอังกฤษอะไรเงี้ยไม่มีนะเพราะว่าพอถึงแต่ละหมู่บ้านหรือแต่ละสะพานอุโมงค์ก็จะมีชื่อเป็นภาษาบ้านเขาแต่เราก็เดินตามแผนที่ที่ปากหวังว่าจะไม่ตกหนักกว่านี้จนแรงฝนไม่ไหวแล้วต้องหาจุดพักกินข้าวก่อนคือห้าโมโม No momo making Oh okay you have a momo you have อ๋อโอเค okay ไหนก็4 ชั่วโมงเดินมากินข้าวเลยแล้วกันฝนตกนะเฮ้ยIt's a restaurant. Bubuli. It's a hotel. Or guest house. I want to go to Ngadi. What kilometer? 2 hours. Or walk 2 hours. Okay. Thank you. อุณหภูมิเริ่มลดลงอย่างต่อเนื่องเมื่อฝนเทลงมาเป็นเวลาเดียวกับที่ผมควรจะเติมอะไรเข้าไปในร่างกายอะไรมาก็ไม่รู้เป็นไก่แบบชิคเก้นสไปซี่เผ็ดๆหน้าตาเหมือนผัดพริกแกงไม่รู้ฝนจะหยุดเมื่อไหร่เราตั้งใจว่าจะไปถึงเมืองงาดิวันนี้จริงๆอยากไปไกลกว่านั้นแต่ว่าไม่น่าจะทันแล้วเพราะว่าเราต้องหลบฝนผมคิดว่าควรออกเดินต่อแม้ฝนจะยังตกอยู่ดีกว่านั่งหนาวแบบไร้ทางสู้อยู่ในร้านฝนจะหยุดตกแล้วค่อยดีหน่อยเพราะถ้าฝนตกหนักๆเนี่ยก็น่าจะทำเวลาไม่ได้นะนี่มันฤดูหนาวนะแต่ก็เคยได้ยินมาว่าที่เส้นทางของอนาเพอร์นาก็จะอากาศแปรปรวนมีทั้งฝนหิมะลูกเห็บครบถ้วนที่นี่เขาจะบีบแต่กันแบบเป็นเรื่องปกติจริงๆยิ่งถ้าในเมืองนี้ไม่ต้องพูดถึงดูเหมือนกับว่าวันนี้ผมจะเดินมาได้10 กว่ากิโลเมตรแล้วโดยที่ก็ไม่ได้รู้สึกเหนื่อยอะไรคงเพราะจะเป็นเส้นทางเรียบถนนที่ไม่ต้องขึ้นทางลาดชันของภูเขาเท่าไหร่ถือเป็นการวอร์มร่างกายที่ดีในวันแรกของการเดินทางทางแยกไม่รู้จะไปทางไหนป้ายเขียนว่ามานังซ้ายนี่ก็ใช่นะลองถามชาวบ้านกันsorry บาฮุนดันดา this way this one
โอเค thank you คำตอบไปทางมานังเลี้ยวซ้ายเด้อเริ่มมีภาษาอังกฤษให้มองเห็นบ้างในป้ายระหว่างทาง แต่ก็ดูเหมือนเส้นทางในบางจุดจะแบ่งออกเป็น 2-3 ในบางครั้ง ซึ่งการตัดสินใจลำพังโดยมองไม่เห็นนักท่องเที่ยวแม้แต่คนเดียว ก็ไม่ใช่เรื่องง่ายเสมอไป I want to go to Bahundanda This is bridge, yes. Bridge, and you have Yeah. to go right. Up, go right yes. This way up, already and this will come. And you have to go. You can go from up. Also, you can go from this down. I go to bridge Yes. and You can see there the way. this way Up. Yes. oh okay this cannot this way cannot no No. okay I go this Yes, you have to go. โอเคเมื่อกี้ไปผิดทางนะเขาเรียกกลับมา เรากำลังไปทางซ้ายค่อนข้างที่จะออกนอกเส้นทาง เพราะว่ามันจะเป็นป่ารกแล้วเพราะว่าให้ข้ามเขาลูกนี้ไป ขึ้นไปนี้อ้อมไปข้างหลัง ถึงจะไปเจอหมู่บ้านไม่รู้ทางไหนเหมือนกันเดี๋ยวลองดู น่าจะเป็นทางนี้ มันเล็กขึ้น โอ้ข้ามภูเขาจริงๆผมตั้งใจจะไปที่บ้านหมู่บ้านบางฮุนดันด้านะ ซึ่งถามคนเขาว่าอีกประมาณชั่วโมงหนึ่งถึง แต่เมื่อกี้เดินผิดทาง แล้วก็ตอนนี้4:30จะมืดซะก่อน แต่ก็อยากไปให้ถึงนะ แต่ถ้ามันมืดก็ถ้าเจอหมู่บ้านเล็กๆก็ผมต้องหาเกียร์เช้านอนก่อน ผมอยู่ในเส้นทางขึ้นภูเขาที่กินแรงต่างจากเส้นทางถนนที่ได้เดินมา ซึ่งหลังจากเดินหอบอยู่ร่วมชั่วโมง ท้ายที่สุดก็มาถึงยังหมู่บ้านจนได้ Nice to meet you Namaste Mountain view upper 10 minutes Yeah. Okay. You live in Mountain View Yeah. Oh และในระหว่างเส้นทางขึ้น ผมก็บังเอิญได้ร่วมทางมากับชาวเนปาลที่ดูเหมือนเขากำลังกลับไปยังเกสต์เฮาส์ของตัวเองที่อยู่ในจุดท็อปวิวของหมู่บ้าน ซึ่งก็ทำให้ผมตัดสินใจที่จะพักเกสต์เฮาส์ของเขาในเวลาต่อมา Tomorrow sunrise is here Tomorrow You go down. go down You go the right side, left side, and go down. Oh Yeah, not going up. okay Go down to the Shanghai. okay Yes. You have a menu food Huh? Yeah. Okay Yes. I'm hungry ผมรู้สึกอยากถอนคำพูดที่บอกว่าแรงยังเหลือในวันนี้ พลังงานทั้งหมดถูกใช้ไปอย่างคุ้มค่า 18 กิโลเมตรในเส้นทาง ความหนาวเย็นที่ไม่เคยพบมาก่อนมาเยือนในยามค่ำคืน เป็นช่วงเวลาที่ผมเลิกใช้ความคิดและเซฟแบตเตอรี่ร่างกาย ให้อยู่ในจุดที่ดีที่สุดในเช้าวันถัดไป ผมค้นพบว่าการสื่อสารกับชาวต่างชาตินั้น บางทีก็ไม่ต้องมีแกรมมาที่เป๊ะ หรือนั่งเรียงคำจนไม่รู้ว่าจะพูดอะไรออกมา มากกว่าที่เราจะลองพูดไปดูก่อน แล้วความเข้าใจบางอย่างก็จะกำเนิดผลขึ้นมาเอง นี่คงจะเป็นทางเลือกของคนที่สอบตกภาษาอังกฤษ แต่แน่นอนว่าปัญหาในการสื่อสารก็เป็นปัญหาชนิดโปรดของผมที่ค่อยๆ แก้ไปในเส้นทาง เพราะถ้าเกิดพูดแล้วเข้าใจได้หมด ผมคงไม่รู้สึกสนุกเหมือนอยู่ในเมืองลับแลเช่นเวลานี้ Can you recommend me in a village today I'm go You go to the Chamche. Chamche. Chamche? Yeah. Oh today Uh-huh. this village Yeah. no town Maybe not too much for you. too much okay You will see. If you arrive 2 o'clock, Chamche, you can continue. okay If you arrive here 2 o'clock, then you continue. Otherwise, no. oh two If you 2 o'clock yeah, if you arrive 3 o'clock, no.
Or 3 o'clock? No. Okay. Okay. Thank you. เส้นทางยังคงอีกยาวไกล คำบอกเล่าและคำแนะนำเป็นสมบัติเพียงไม่กี่ชิ้นที่ผมจำเป็นต้องพกติดตัวไปด้วย และนั่นเองคือสมบัติชิ้นแรกที่ผมได้รับ จากการเดินทางที่ใช้เป้าหมายของภูเขามาบังหน้า เราเดินทางต่อ การเดินวันที่ 2 วันแรก 18 กิโล มันน่าจะเหนื่อยเกินไปนะ นี่ลดลงมานิดนึงแล้วกัน เมื่อวานเริ่มเดิน 8 โมงครึ่ง ถึง 5 โมงครึ่ง ผมมักจะได้ยินคนพูดกันบ่อยๆ ว่ามนุษย์อย่างเรานั้นค่อนข้างจะปรับตัวได้เร็ว อาการปวดเมื่อยน่องในยามเช้าตอนที่ตื่นนอน ดูเหมือนจะค่อยๆหายไปหลังจากเดินซ้ำลงไปในที่เดิม ผมเริ่มเข้าใจและรู้ว่าควรจะทำยังไงในพื้นที่แห่งนี้ การทำให้ร่างกายอบอุ่นอยู่ตลอดเวลา และการใช้ภาษาที่ติดขัดแต่ได้ผล นี่คือดินแดนที่ไม่มีอะไรตายตัวตามแบบฉบับตำรา หากแต่เราจะจำเป็นต้องค้นหาว่าการลงมือปฏิบัตินั้น ดูเหมือนจะไม่มีตำราเล่มไหน สมบูรณ์แบบเท่ากับความเป็นจริง ในรุ่งเช้าผมออกเดินทางลัดเลาะตามแสงแดดไปทีละหมู่บ้าน ทิวทัศน์ของบ้านเมืองและลำธารตัดสลับกันไป ชาวบ้านเนปาลที่ดูจะเป็นเชื้อสายอินเดีย เริ่มถูกแทนที่มาด้วยหน้าตาของชาวทิเบต ที่ดูจะได้พบในเส้นทางมากขึ้น วิถีชีวิตเริ่มเปลี่ยนไปคล้ายกับชาวบ้านบนดอยในบ้านเราอะดรีนาลีนความตื่นเต้นของผมเริ่มคงที่มากขึ้น จุดหมายปลายทางยังคงไม่แน่ชัดต่อไป แต่การเดินเท้าที่อยู่ตรงหน้าคือทั้งหมดที่ผมสนใจในเวลานั้น เดินมานานกันพอดู น่าจะได้เวลาพักกินข้าวเที่ยงที่เมืองเกมู น่าจะออกเสียงถูกนะ รู้สึกว่าจะห่างไปอีกไม่ไกลแล้ว กินข้าวก่อน หมดแรง Namaste Where is Gemu Germu, here, Germu. Gemu Oh yeah, Germu. Oh Gemu Yeah, Germu. Okay Bye bye Bye. Namaste This place have a restaurant You have restaurant food No. No? These are no hotel. Oh no food No food. Yeah, this restaurant. This restaurant Yeah, this restaurant. This is right Oh. side. Yeah. Oh clean Yeah. home Yeah. This restaurant I can sit Okay thank you Namaste น่าจะมีอาหารกินได้เท่าไหร่ว้าวร้านอาหารวิวน้ำตกดูเหมือนจะมีน้ำตกให้เห็นอยู่เรื่อยๆในเส้นทางผมรู้สึกถึงการเดินทางชนิด walk in อยู่เสมอในการเดินทางทริปนี้เพราะจริงๆแล้วผมก็ไม่เคยมีสถานที่ท่องเที่ยวในฝันเหมือนกับคนอื่นเขานั่นจึงทำให้ผมไม่เคยนั่งเสพภาพหรือเรื่องราวของใครทุกอย่างที่เจอในระหว่างทางก็เลยดูสดใหม่ไปซะหมดจนมาถึงวันนี้ในอีกซีกโลกผมก็ยังไม่แน่ใจว่าทำไมเราถึงชอบออกเดินทางทั้งที่ไม่เคยคลั่งไคล้สถานที่ท่องเที่ยวไหนๆแต่ทุกครั้งที่ได้เดินทางไปยังสถานที่ที่แตกต่างความรู้สึกนึกคิดณเวลานั้นก็มักจะทำให้เรารู้สึกเหมือนโดนโลกทั้งใบแบกเราอยู่มากกว่าที่เราจะแบกโลกทั้งใบไว้อย่างลำพังอ้างว้างจริงๆเดินคนเดียวทั้งเส้นทางไม่มีคนเลยมีม้าตัวม้าหรือลาก็ไม่รู้ก็ถามคนในระหว่างทางเมื่อกี้เขาบอกว่าตอนนี้มันเป็นฤดูหนาวก็ไม่มีคนมาเดินกันหรอกต้อง
อีกสักเดือนกว่าๆเนี่ยเข้ามีนาเมษาคนถึงเริ่มจะมาเดินกันฉะนั้นมันก็ไม่แปลกที่จะไม่มีนักท่องเที่ยวเลยในเส้นทางคือบางทีเราก็ไม่รู้ว่าเราเดินถูกทางหรือเปล่าเพราะว่าถ้ามีนักท่องเที่ยวเดินด้วยมันก็ยังจะรู้ว่าอ๋อทางนี้นะเดินเกาะกลุ่มกันไปหน่อยอันนี้ให้คนแบบภาษาก็ไม่ได้เรื่องสกิลการเอาตัวรอดความถูกต้องของเส้นทางก็แย่มาเดินคนเดียวไปดูหนาวที่ไม่รู้ว่าพอขึ้นไปจะหนาวขนาดไหนอาจจำเป็นต้องซื้อถุงนอนสักอันหนึ่งเผื่อไว้ดีกว่าเพราะว่าคืนที่ผ่านมานี่มันหนาวมากแล้วขนาดอยู่ข้างล่างยังแค่ความสูงระดับแบบ 1,000 ต้นๆเองอะแล้วข้างบน 4-5 พันนี้ช็อกแน่นอนjacket. This jacket village. Jagat village. Yeah. Yeah, this. Oh, okay. Thank you. Okay, welcome. Jacket. ถึงแล้ว น่าจะเดินมาได้สัก10 กิโลเมตรแล้ววันนี้แต่ตอนนี้เวลามันเพิ่งจะแบบบ่าย 3ยังไม่ถึงบ่าย 3เลยแรงก็ยังเหลืออยู่นะน่าจะไปต่อซึ่งไม่แน่ใจว่าหมู่บ้านต่อไปน่าจะชื่อว่าชามเชแต่จากแกะดูเป็นหมู่บ้านที่เจริญพอสมควรแน่นเชียวเกสต์เฮาส์มีให้พบเห็นอยู่ในทุกหมู่บ้านเช่นเดียวกับร้านอาหารและน้ำดื่มนี่คือระดับในการเดินแบบภูกระดึงที่ผสมความเหนื่อยและความอุ่นใจไปในระหว่างทางบางครั้งภูเขาลูกใหญ่หรือบริษัทใหญ่ๆก็อาจจะไม่ได้หมายความว่าใครที่เดินทางมาถึงที่นี่จะต้องเป็นยอดคนในซะทีเดียวลาก่อนแจ็คเก็ตวันนี้ไม่นอนนะครับเราจะไปชยามเชน่าจะออกเสียงถูกน่าจะไปถึงแบบ4 โมงครึ่งแย่สุด5 โมงความจริงตั้งใจจะเดินแค่เมื่อวานเดินไป18 กิโลวันนี้ตั้งใจจะเดินว่าอยู่ใน10 กิโลเนี่ยเดิน10 กิโลแล้วแต่เวลามันเหลือไงก็เลยลองเดินอีกสักหน่อยก็ได้ไม่รู้จะเจอเซอร์ไพรส์ทางขึ้นอีกเปล่าบายบอกถ้าขึ้นบันไดไปเส้นเทรคแต่ว่าถ้าไปทางถนนเป็นทางมอเตอร์โรดแน่นอนผมไม่ไปเส้นเทรคแล้ววันนี้พอกันทีกับเส้นเทรคเดินทางมอเตอร์ไซค์นี่แหละมันอาจจะถึงช้าหน่อยแต่ว่าไม่กินพลังงานให้หดหู่เดินเหนื่อยมากๆมันหดหู่นะเอาแบบชิลๆช้าๆดีกว่ามาถึงแล้วชามเชหาโรงแรมนอนไม่มีคนอยู่เลยนามาสเตนามาสเต มีคนอยู่แล้ว I want to rest your room yeah พูดภาษาอังกฤษยังนึกเรียบเรียงไม่ถูกปวดหัวกับตัวเองYou have a restaurant food มีข้าวกินมีห้องนอน But not inside, not coming the tourists. You have a 2 blanket Yes. Okay very cold in the night Okay, inside. But not clean. no problem พี่เขาบอก but not clean ยังไม่ทำความสะอาดนะ
ก็เซมมีเลยมันก็ผมนั่นแหละเน่านอนที่ไหนก็ได้ทั้งนั้นแหละโอ้ยผมเคยต้องเดินป่าดิบชื้นที่ฝนตกตลอด4 วันโดยที่ไม่ได้อาบน้ำดูเหมือนการมีเตียงนุ่มๆโดยที่มีฝุ่นเล็กน้อยจะง่ายพอๆกับการเขี่ยตัวมอดออกจากข้าวในจาน talk English a little bit Oh, Japan? Thailand Thailand. yeah No, same China and Korea. me No, this one pre. Yeah. oh Now New Year. This one Nepal. I don't see a backpacker in way in the road why I don't see a backpacker Yeah. ผมคิดว่ายิ่งคุยก็ดูจะยิ่งงงซึ่งถือเป็นกิจวัตรที่แสนสนุกของผมในการเดินทางครั้งนี้ที่บางครั้งเราก็คุยกันจนเข้าใจไปคนละเรื่องแต่ทั้งหมดนั้นก็ยังเห็นความจริงใจในการสื่อสารเสมอเจอป้ายเนี้ยทีไรอุ่นใจทุกที Way to Town ความจริงป้ายน่าจะเห็นอยู่บ่อยๆนะแต่เขียนว่าป้ายนี้เขียนขึ้นโดยแทนโพคาราน่าจะอ่านถูกคือไม่ค่อยมีป้ายบอกทางในระหว่างทางเท่าไหร่แต่ว่ามาพักหลังๆผมจะเห็นป้ายจากคุณแทนที่ทำให้ผมมั่นใจขึ้นซึ่งเวลาเดินมาเราก็จะเห็นการระบายสีนะที่มันลักษณะนี้ทำให้รู้สึกว่าเรามาถูกทางก็ต้องเดินตามรอยบากของคุณแทนไปเรื่อยๆเนี่ยน่าจะไม่หลงเพราะผมเดินตามมาได้สักระยะแล้วรู้สึกว่าจับเกมได้แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะที่ทำให้เราไม่หลงคือขี้ของพวกตัวแพะลาในระหว่างทางเนี่ยเวลาผมเดินตามขี้นะก็เป็นอีกอย่างหนึ่งที่ไม่เคยผิดหวังถ้าไม่เจอป้ายไปตามขี้รับรองไปถูกแน่นอนอากาศดูเหมือนจะเริ่มเย็นขึ้นอีกระดับในการเดินวันที่3ซึ่งเป็นความเย็นประมาณ10 องศาในรุ่งเช้าของการเดินจากที่เห็นที่สะพานเหล็กนี่นะมีจุดที่สะพานแบบยุบไปเยอะเลยแล้วก็เหมือนแตกหักทั้งที่เป็นเหล็กนะไม่รู้ว่าใครขี่มอเตอร์ไซค์ผ่านหรือเปล่าแต่ว่าตอนเดินผ่านเนี่ยเสียวสุดๆแล้วพลุบล่วงไปทีเกมเบนซ์ไปไม่ถึงหิมาลัยผมเชื่อว่าน้ำตกริมทางคงจะเป็นจุดที่นักท่องเที่ยวหลายคนได้หยุดจ้องมองความสวยงามและพักเหนื่อยไปในตัวข้างหน้าดูเหมือนจะเป็นควายหรือจามารีหรืออะไรสักอย่างจะขวางทางไม่ให้เราไปเฮ้ยไปหน่อยเพื่อนไปก่อนนะให้ไปไหมไปแล้วไปแล้วโอ้ยทำหน้ารังเกียจขนาดนั้นไปแล้วเด้อ Hello my friend Can you ขึ้นมานี่หน่อยได้ไหมจะถ่ายรูปพูดอังกฤษไม่ได้ขยันพูดพอมานึกถึงแผนที่วางไว้ในการเดินแต่ละวันที่ควรจะเดินให้ขั้นต่ำในแต่ละวันถึง10 กิโลเมตรและถ้าจะให้ดีก็10 กว่ากิโลเมตรเพราะดูเหมือนปลายทางจะทะลุ100 กิโลเมตรขึ้นไปจะว่าไปก็เป็นแพลนการเดินทางที่บ้าบิ่นอยู่ไม่น้อยที่จะต้องเดินเพียงอย่างเดียวขึ้นภูเขาในระยะที่ไกลระดับนี้ถือเป็นอีกหนึ่งสิ่งที่ไม่ต้องคิดอะไรให้ปวดหัวมากไปกว่าการเดินให้ปวดขาแทนซึ่งสิ่งที่ยากไปกว่าการเดินณเวลานั้นผมคิดว่าคงจะเป็นการจัดการกับความหนาวในแต่ละวันซะมากกว่าผ่านความเหน็ดเหนื่อยจนขึ้นมาถึงความสูง 1,700 มาเจอ altitude taking time หวังว่ามันจะไม่ขึ้นแบบนี้ต่อนะในช่วงที่จะไปเทาเราว่าน่าจะใกล้แล้วล่ะน้ำหมดกระติกเลยต้องไปต่อน้ำเอาที่เมืองเตาผมมองเห็นเมืองคล้ายกับภาพวาดในสายตาตรงหน้าอากาศแห้งเย็นเฉียบพร้อมไปกับฝุ่นตลบ
ดูเหมือนหมู่บ้านนี้จะได้รับความเสียหายจากอะไรสักอย่างทำให้บ้านเรือนดูคล้ายกับโดนธรรมชาติชำแหละสัญญาณโทรศัพท์ขาดหายไป 100%เทือกเขาหิมาลัยเริ่มตัดเราออกจากโลกภายนอกซึ่งบางเกสต์เฮาส์ก็อาจจะมีสัญญาณ Wi-Fi ให้เราได้ใช้ได้ถ้าโชคดีแต่ส่วนมากก็เริ่มจะใช้ Wi-Fi กันไม่ได้อยู่หลายจุด Go to Dara Pani เวลากินข้าวแถวนี้นะคนจะชอบถามว่าโคเรียตลอดเลยสงสัยเราจะอบลุงแต่ว่าไทยแลนด์ไม่ใช่โคเรียexcuse me this Dara Pani Yeah, that one. โอเค thank you โอเคน่าจะดูไม่ยากทางฝูงม้าที่เดินเรียงรายกับอากาศที่หนาวเย็นสายน้ำลำธารสีฟ้าปนเขียวภูเขาโอบล้อมรอบหมู่บ้านในสายหมอกกับช่วงเวลาที่เหมือนมีแต่เราที่เดินอยู่ลำพังในขณะที่ผู้คนหยุดนิ่งลุงบอกมาทางนี้ก็ได้มาถึงเจอลำธารข้ามไปไม่ได้โอ้หนาวเลยย้อนกลับไปสะพานอันเดิมที่เมืองชาวอีกโอ้สวยนะความจริงในเส้นทางมันมีอะไรหลายรูทให้เรา modify ได้ตามความเหมาะสมและความหลงของเราให้เดินย้อนกลับไปมันเหนื่อยน่าจะกินพลังงานเกินขอลองทางนี้ดีกว่าอาจจะดีต้องปีนหินข้างบนนั้นขึ้นไปได้ถึงแล้วนิดเดียวบ้าหรือเปล่าไม่คิดว่าต้องปีนเขาขึ้นมาแต่ว่ามีถนนแล้วการเดินทางในฤดูที่ไร้นักท่องเที่ยวผมค้นพบความโดดเดี่ยวที่สวยงามในเส้นทางขึ้นภูเขาดูเหมือนสัญญาณโทรศัพท์ที่ถูกตัดขาดในเส้นทางที่เริ่มไร้วี่แววของชาวบ้านทำให้บรรยากาศดูอ่อนไหวต่อสมองที่คอยตั้งคำถามทั้งปัญหาตรงหน้าและปัญหาในอนาคตซึ่งถือเป็นโชคดีที่ได้สัมผัสบรรยากาศในรูปแบบนี้ของตัวเองเพราะนานๆทีเราคงไม่ได้เห็นท่าแท้ของตัวเองบ่อยเท่าไหร่นักฝนเริ่มตกไกลความไม่แน่นอนทำให้คนเราเกิดความกังวลถ้าต้องจินตนาการสิ่งนั้นเพียงลำพังดูเหมือนข้างหน้าเป็นแอ่งน้ำเราต้องลุยน้ำไปไม่อยากเท้าเปียกจะให้แบบล้อตามหินก็เสี่ยงจะล่วงลงไปแต่ก็ขอไม่เปียกดีกว่าแสงอาทิตย์เริ่มเลือนหายไปหลังม่านหมอกณเวลานี้อุณหภูมิกลับมาเหลือเลขเดียวอีกครั้งและดูเหมือนว่าจะอีกไม่ไกลที่ผมจะถึงปลายทางของวันsorry this Dara Pani Dara Pani ขอกันคืนถึงแบบไม่รู้ตัวดาราพันนี้แล้วยังไม่บ่าย4เลยเราวางแผนแล้วว่าจะเดินแค่นี้พอภูเขาหิมะ
เริ่มมองเห็นได้ไม่ยากในระยะไกลซึ่งดูจะเป็นทิวทัศน์ที่น่าจะเรียกว่าปลายทางที่เดินเท่าไหร่ก็ไม่ใช่ว่าจะไปถึงง่ายๆหรือจะสามารถไปถึงได้หรือเปล่าในฤดูนี้นี่ดีกว่ามี Wi-Fi Namaste I have I want a room Yeah. พูดผิดroom Room? to rest That's there. oh okay thank you Yeah, then. oh you a police Yes. อ๋อโอเคเจอที่ตำรวจ Namaste Namaste. I want a room Room, yes. yeah. room เริ่มเห็นวิวภูเขาน้ำแข็งแล้วOkay. Okay. How much? How much to pay? How much room? 200? 200 rupee. Okay. You have a food restaurant? Yeah, okay. Okay, thank you. ผมรู้สึกถึงอุณหภูมิที่ลดลงเร็วผิดปกติในค่ำคืนนี้ ดูเหมือนว่าถึงแม้เราจะเข้ามาอยู่ในเกสต์เฮาส์แล้ว ก็ยังหนาวกว่าทุกวันที่ผ่านมาความหนาวดูจะเป็นสิ่งเดียวที่ทำให้ผมกังวลว่าจะต้องเจอกับอะไรข้างหน้าบ้าง Tomorrow breakfast Yeah. I buy a set Sit, yeah, okay. breakfast no coffee tea Tea, yeah, okay. and Milk tea or black tea? black tea Black tea, yeah. and chicken noodle soup Yeah, chicken noodles, yeah, okay. tomorrow Morning. What time? 7:30 a.m. 7:30. Yeah, yeah. 7:30 a.m. Yeah. 7 a.m. Okay. Yeah. จริงๆผมว่าที่เนปาลคนทำอาหารช้าทุกร้านเลยนะฉะนั้นเราต้องสั่งของวันพรุ่งนี้ไว้ก่อนเลยแบบว่า7:30นะครับ เดี๋ยวมากินอะไรเงี้ยเพราะว่าบางทีเราแบบลุกขึ้นมานั่ง7:30เราสั่งได้8:30วันนี้เราสั่งแบบกะว่าเอาง่ายๆมีผัดอะไรเงี้ยมีผัดไก่อะไรเงี้ยป้าทำไป1.5 ชั่วโมงจนมืดอ่ะซึ่งก็ไม่รู้ป้าเพิ่งไปล้มไก่หรือเปล่ามันเป็นไปได้เลยนะอันนี้แบบเหมือนล้อเล่นจริงๆก็อร่อยทุกอย่างเลยอาหารที่นี่เหมือนกับอยู่ระหว่างอาหารไทยแล้วก็อาหารอินเดียเนปาลอยู่ตรงกลางนะครับเดี๋ยวทำให้เราแบบรู้สึกว่ากินง่ายเนาะตอนนี้อุณหภูมิ6 องศาเซลเซียสตอนเช้าที่ดาราพานีหิมะตกมีน้ำแข็งแล้วเพราะว่าเมื่อคืนฝนตกหนักมากเลยแล้วไม่แน่ใจว่าหิมะตกลงมาด้วยหรือเปล่าเลยเช้ามาก็เลยเป็นแบบเนี้ยคือหนาวขึ้นมาแบบเท่าตัวโอ้โหคนที่โรงแรมเริ่มตื่นแล้วภาพสีสันของตัวเมืองที่คุ้นชินดูเหมือนจะถูกบนฟ้าเทด้วยสีขาวและความหนาวที่ตามมาเป็นของแถมในรุ่งเช้าวันที่ 4ของการเดิน Is snow? Yeah, it's no. Oh, I think rain. Rain, no. No rain. Oh, It's, rain coming the same water. oh, Yeah, the white stone. oh, snow. Very Yeah, cool. Thailand not coming? No, Thailand not. No snow. You see first time? Sorry. You see first time snow? First time. Yeah. First time. Yeah. Coming Nepal first time is Yeah, I coming Nepal first time. first time. Yeah. It's very, Oh, very how good. old?
32. 32. Yeah. Wow. ผมไม่รู้ว่าผู้คนจะรู้สึกต่อหิมะในรูปแบบไหนบ้าง แต่ก็เชื่อว่าในหลายๆ คนก็จะมีความแปลกใจอยู่ในนั้นไม่มากก็น้อย ซึ่งสำหรับผมก็ยังไม่แน่ใจว่าในความแปลกใจจะมีดีหรือร้ายมากไปกว่ากัน ตอนนี้เวลาประมาณ 11:30 แล้วก็ยังไม่ได้เดินทาง ซึ่งหิมะยังตกต่อเนื่อง ไม่แน่ใจว่าวันนี้อาจจะต้องค้างที่นี่อีกคืนหรือเปล่า ซึ่งไม่อยากเลย อยากเดินสักหน่อยสักหมู่บ้าน2 หมู่บ้านก็ยังดี แต่นี่เล่นแบบจะเที่ยงแล้วก็ยังไม่ได้เดินเลยตอนแรกกะว่าให้มาสุดเลยถึงเที่ยงแล้วเดี๋ยวหลังเที่ยงเราขอเดินสักครึ่งวันก็ได้อันนี้แบบไม่มีทีท่าเลยพอไปถามชาวบ้านเขาก็บอกว่าเดินไม่ได้นะเราก็พยายามจะแต่งตัวเต็มไปแล้วบอกเดินไม่ได้เดี๋ยวแบบหิมะที่มันอยู่ตามต้นไม้มันตกลงมาใส่คนหรือว่าของอะไรที่มันร่วงลงมาอะไรเงี้ยแล้วก็พื้นที่เต็มไปด้วยหิมะมันก็เปียกพอสมควรก็เลยจำใจต้องกลับมาอยู่ในห้องนั่งงงๆอยู่ไม่มีไฟฟ้าไม่มีสัญญาณ Wi-Fi ก็เงียบๆคนเดียวหนาวๆหลังจากรอหิมะตกกันเป็นชั่วโมงผมคิดว่าน่าจะได้เวลาที่จะออกเดินทางต่อไปยังหมู่บ้านต่อไปเจ้าหน้าที่ตำรวจให้สัญญาณที่สามารถออกเดินทางต่อได้ซึ่งคล้ายจะเป็นเสียงระฆังของคนกับธรรมชาติในทิวทัศน์ที่แปลกไปโดยสิ้นเชิงผมสัมผัสว่าเพลงในสมองของตัวเองก็เปลี่ยนจังหวะไปรูปรสกลิ่นและเสียงถูกเติมไปด้วยผงชูรสคำถามในหัวดูจะมีมากขึ้นอย่างเห็นได้ชัดคล้ายกับคนที่เพิ่งรู้ว่านอกประเทศจะมีโลกอยู่ด้วย Today, where are you from today? Today I go to Timang. Going to Timang, coming. Where are you today coming? Yeah, I go to Timang. Sorry, Kate? Darapani. Narapani, okay. Yeah. ดูเหมือนว่าหลังจากทำตัวให้อบอุ่นอยู่ตลอดเวลาหิมะที่หยุดตกแล้วก็อาจจะไม่น่ากลัวอย่างที่คิดนั่นคือความคิดแรกที่ผมทำความรู้จักกับสภาวะใหม่ในค่ำคืนที่ผ่านมาดูเหมือนจะเป็นค่ำคืนที่หนาวเย็นที่สุดที่ผมเพิ่งเคยได้พบเจอผ้าห่มทุกผืนดูเหมือนผ้าห่มในช่องฟรีซแล้วเอามาให้เราห่มซึ่งบางครั้งต้องห่มทิ้งไว้ถึง10 นาทีไออุ่นในร่างกายของเราถึงจะซึมมาให้ผ้าห่มอุ่นขึ้นเส้นทางที่ถูกย้อมไปด้วยสีขาวทำให้รอยบอกทางสีขาวแดงของแทนโพคาราหายไปหมดนั่นเป็นสิ่งที่ทำให้ผมต้องจ้องเส้นทางหลักให้ดีจะได้ไม่ออกนอกเส้นทางจนจับทิศไม่ได้วันนี้ไปได้แค่ติมังเปลี่ยนแพลนเพราะว่าเจอหิมะน่าจะอีก2 ชั่วโมงเราจะไปถึงติมังอยากไปถึงก่อน5 โมงเย็นจะสวยงามมากชาวบ้านที่เดินอยู่ในเส้นทางเริ่มมีให้เห็นน้อยลงหลายคนที่เดินมาด้วยกันในเส้นทางเริ่มเข้าพักหมู่บ้านริมทางเป็นสัญญาณประหลาดที่ผมรู้สึกไม่ค่อยดีเท่าไหร่สิ่งที่พอจะได้เห็นในริมทางก็คงจะเหลือแต่หมาเนปาลตัวแล้วตัวเล่าที่เข้ามาเล่นให้ผมคลายกังวลในสภาวะลำพังในหิมะให้ใครมาสิอุ้ยตัวเหม็นมากโอ้โหเก่งมากไปแล้วลูกหมาก็ยังไม่ไหวตามมา
มาตกแล้วนี่หมุนทำไมยังไม่รู้เลย ไปมาแล้วว่าหิมะตกหนักแล้วนะ แต่เรายังต้องเดินอีกชั่วโมงนึงเฮ้ยหมาไม่หนาวกันเลยไงต้องลองดูก่อนและแล้วผู้คนก็เริ่มเข้าหมู่บ้านกันอย่างสมบูรณ์แบบไม่มีใครคิดจะเดินภายใต้หิมะซึ่งสำหรับคนที่ไม่มีประสบการณ์และเดินทางมาอย่างลำพังไม่รู้ว่าทำไมผมถึงไม่คิดจะหยุดเหมือนกับชาวบ้านสะพานไม้มองไม่เห็นพื้นเป็นอะไรที่ไม่ดีเท่าไหร่ผมคิดว่าพายุของหิมะน่าจะสร้างความเสียหายให้กับเส้นทางอยู่ไม่น้อยเพราะต้นไม้ที่หักดูจะตัดสายไฟริมทางระเนระนาดน้ำยังเป็นน้ำแข็งว่ารู้สึกไม่แน่ใจว่าตรงนี้เห็นรอยเท้าคนอาจจะใกล้ถึงหมู่บ้านจริงๆแล้วก็ได้ที่ผมเดินมาคนเดียวในหิมะเนี่ยชั่วโมงกว่าๆแล้วมันตกแบบจริงจังตลอดทางรู้สึกถึงความอันตรายระดับ8ว่าไม่มีใครในเส้นทางเลยแล้วหิมะยังไม่เลิกตกแล้วพื้นเนี่ยมันจะเดินยากขึ้นเหมือนกินแรงเราเป็น2 เท่ามันดูดเหมือนเดินบนทรายหนาๆหมู่บ้านแล้ว2 ชั่วโมงในหิมะพอวันหลังต้องไม่โนแพลนแบบนี้ความจริงมันก็มีแพลนนะแต่ว่าการที่มีหิมะเนี่ยมันทำให้เวลาคลาดเคลื่อนไปเท่าตัวแล้วก็น่าจะเป็นความสูงที่มากขึ้นทำให้เราเหนื่อยง่ายขึ้นด้วยที่มังNamaste. This is Timang. Yes, Timang. Oh. ถึงสักที Namaste. You have a room? Yes. Okay. Today no lighting? Yeah, not lighting, yeah. Okay. Just minute, where your key? Oh, okay. Just minute, put your butt. Okay. ไม่มีไฟฟ้าเกือบมืดพอดี You have a 2 blanket? Yeah, Really 2 cold. blanket, yeah, 4 blanket. Oh. Tourist in Timang today only me? Timang? Only me. Tourist. Oh, yeah, only one. No. Only one. Yes. Yeah, okay. 2 blanket. Oh, okay. You have a food? Yeah, just need to order. นี่คงจะเป็นค่ำคืนที่ผมไม่อาจลืมเลือนในความลำบากลำพังภายใต้พายุหิมะซึ่งเป็นอีกหนึ่งประสบการณ์ที่ผมสัมผัสได้ว่าในสภาวะที่อาจจะสวยงามที่สุดก็อาจจะเป็นสภาวะที่เลวร้ายที่สุดที่พอจะฆ่าเราได้อย่างไม่รู้ตัว
ยนตร์หลายเรื่องหิมะดูจะเป็นสิ่งที่โรแมนติกแต่ความจริงแล้วมันก็ไม่ง่ายเลยกับวิถีชีวิตของชาวบ้านที่ต้องอยู่ร่วมกับสภาวะนี้โดยไร้ไฟฟ้าซึ่งนั่นก็รวมถึงฮีตเตอร์ที่ทำให้ความหนาวดูซอฟต์ลงณจุดนี้ทั้งชาวบ้านและนักเดินทางคงทำได้แค่ผิงไฟวงเล็กๆหนึ่งเดียวในบ้านที่ก็ยังห่างไกลกับคำว่าอบอุ่นในวันนี้ท้องฟ้าปลอดโปร่งจากหิมะดูเหมือนจะเป็นฤกษ์ดีที่ผมจะได้ออกเดินทางตั้งแต่เช้าแต่ก็ยังคงดูน่ากังวลกับหมอกที่ปกคลุมไปทั่วเส้นทางหลบนะครับไม่หลบด้วยดำดองเลยดีนะเจ้าของให้ไม้เทรคมาไทยประดิษฐ์ไม่ใช่เนปาลประดิษฐ์เยี่ยมgo กี่แดดยังดีๆอยู่เดินปุ๊บหมอกปั๊บชีวิตดีที่ลงตัวในหิมาลัยผมเริ่มมีเพื่อนร่วมทางครั้งแรกในเส้นทางหิมะดูเหมือนพวกหมาขนยาวสีขาจะคอยนำทางบอกเส้นทางผมไปในแต่ละหมู่บ้านซึ่งถือว่ามีประโยชน์มากในเส้นทางที่หิมะไร้ร่องรอยคนเดินในระหว่างหมู่บ้านถึงหมู่บ้านกับการมองไปบนพื้นที่เรียบเนียนไปทั้งหมดในความยากก็ยังคงมีโชคกับสกิลติดตัวของผมที่สามารถเข้ากับพวกหมาสาธารณะได้ทุกพื้นที่ซึ่งกลายเป็นเรื่องสำคัญในเส้นทางไปอย่างไม่รู้ตัวหมาตัวนี้นี่เดินมาด้วยกันตลอดทางเลยนะเดินมาจนถึงหมู่บ้านเรื่องแปลกที่ผมสัมผัสได้ในช่วงเวลานี้ในแต่ละหมู่บ้านรู้สึกว่าหมาหนึ่งตัวจะเดินข้ามไปกับเราได้แค่หนึ่งหมู่บ้านและในหมู่บ้านนั้นก็จะเปลี่ยนเป็นหมาตัวถัดไปที่เข้ามานำทางเราต่อผ่านมาวันกว่าๆแล้วจริงๆในเส้นทางเนี่ยเราไม่คิดว่าจะเจอหิมะในวันที่แบบอยู่ในเส้นทางที่ความสูงประมาณ 2,000 กว่าๆนะเราคิดว่าที่ชาวบ้านบอกเนี่ย 3,000 ขึ้นไปมีโอกาสที่จะมีหิมะแล้วอย่างเช่นตำแหน่งที่มานังเนี่ยเมืองมานังหมู่บ้านนั้นนะก็แน่นอนเขาบอกว่ามีสโนว์แต่เนี่ยเราไล่กันตั้งแต่ 1,900 เนี่ยเราก็เจอหิมะแล้วเพราะว่ามันคือวินเทอร์ชาวบ้านเขาก็เที่ยวกันฤดูร้อนมันจะมีฟ้าเปิดมากกว่าแล้วก็จะสวยเห็นทิวทัศน์กันแจ่มชัดแต่เรามาวินเทอร์สุดๆไปเลยไปเจอตอน 3,000 กว่าจะไม่ว่าอันนี้ตัดกำลังตั้งแต่ 2,000 กว่ามาทุกที่เลยผัดเปลี่ยนเวรกันเป็นคนละตัวจะมีใครที่โชคดีหรือโชคร้ายแบบผมบ้างที่ได้เดินในเส้นทางอันนาบรณะเซอร์กิตลำพังอย่างแท้จริงผมเริ่มหายสงสัยว่าทำไมถึงไม่มีนักท่องเที่ยวในฤดูนี้เพราะหลายคนคงต้องการสมหวังในการเดินทางแบบฉบับของตัวเองซึ่งดูเหมือนในฤดูนี้ทุกอย่างจะห่างไกลออกไปแต่ก็ไม่รู้ว่าทำไมผมถึงไม่รังเกียจที่ปลายทางจะยิ่งห่างออกไปมาถึงจุดเวทูชาเมลแต่ว่าทางเทรคกิ้งปิดนะตอนนี้เราต้องกลับไปถนนเส้นหลักแล้วล่ะหมาไปได้อย่างเดียวแต่ว่าคนไปไม่ได้ใช่ไหมจะข้ามไปแล้วคนไปไงยังดีนะมีชื่ออะไรเดียตูบแล้วกันยังมีตูบนำทางแล้วกลับไปเส้นทางหลักดีกว่าตรงนี้มันไปไม่ได้แล้วเส้นทางเทรคกิ้งอาจจะเป็นเพราะว่าหน้าหนาวมีปัญหาอะไรหรือเปล่าไม่แน่ใจไปกลับเส้นทางเดิมนะจุกนะไปเส้นทางวกวนทั้งไปได้และไปไม่ได้พร้อมกับชาวบ้านที่เริ่มไม่ค่อยเห็นในระหว่างทางนั่นจึงทำให้ผมแวะตั้งตัวที่หมู่บ้านริมทางไฟฟ้าดูเหมือนจะถูกตัดขาดอย่างสิ้นเชิงซึ่งก็ไม่แปลกที่เห็นเสาไฟหักอยู่ตามริมทางสัญญาณ Wi-Fi หรือสัญญาณโทรศัพท์
ทุกอย่างตัดเราออกจากโลกใบเดิม ผมเพิ่งเริ่มเข้าใจสถานะของตัวเองในเวลานี้ หลังจากนั่งคิดทุกอย่างให้ดีอย่างถี่ถ้วน ดูเหมือนการเดินทางที่เหลือในเวลานี้จะไม่สามารถแจ้งขอความช่วยเหลือใดๆกับใครได้ และในเส้นทางระหว่างหมู่บ้านที่เดินลำพังที่ขาดทั้งโทรศัพท์และเพื่อนร่วมทาง สถานที่แห่งนี้คงจะต้องใช้ใจเดินมากกว่าที่คิด ฤดูหนาวบนเทือกเขาหิมาลัยเป็นของจริง ชาวบ้านที่อาศัยอยู่ข้างบนก็ไม่คิดจะล้อเล่นกับเส้นทางในเวลานี้ เป็นสิ่งที่ทำให้ผมเมื่อเจอหมู่บ้านก็เริ่มจะหาข้อมูลของเส้นทางและถามถ่ายชาวบ้านให้ละเอียดมากขึ้น What is this? This Ludo Ludo. game. Yeah. Ludo. Oh. What Ludo? What Ludo 언제? 이 언제? 언제? เรียกว่าลูโดนะ ผมกำข้อมูลออกมาเพียงน้อยนิด เหมือนจิบน้ำแค่พอแก้กระหาย รู้สึกว่าการคิดระวังภัยก็เป็นเรื่องที่สำคัญ แต่ก็เป็นสิ่งที่รำคาญใจจนคาดไม่ถึง การที่ผมได้เดินทางมาถึงยังจุดนี้แล้ว ดูจะแปลกในสายตาชาวบ้านมากขึ้นเรื่อยๆเมื่อยิ่งสูงขึ้นไป ในคำถามปนเป็นห่วงว่าทำไมเราถึงมาคนเดียวในฤดูหนาว ซึ่งบางคนก็อาจจะถามหาไกด์ที่ไม่มีของเรา เข้ามาในหมู่บ้านโคโตอีกไม่ไกลจะถึงชาเมผมก็ว่าตรงนั้นจะมีสัญญาณ Wi-Fi แล้วนะจะได้เชื่อมต่อกับโลกอีกครั้งความจริงสัญญาณ Wi-Fi ก็จำเป็นเหมือนกันเวลาเดินทางไกลแบบนี้นี่ก็ตัวอะไรก็ไม่รู้ this is a yak เข้าอ๋อเข้าว่ายักษ์เรากินยักษ์มาหลายมื้อมากไม่รู้ว่าหน้าตาเป็นยังไง และผมก็เดินทางมาถึงยังหมู่บ้านชาเมปลายทางของวันที่จะได้พักผ่อน มีน้ำอาบน้ำร้อนเขาต้มให้นี่ข้างบนไม่มีแบบพวกน้ำแบบแก๊สอะไรเงี้ยไม่มีละเป็นต้มมาแล้วก็ตักอาบเอาสัญญาณ Wi-Fi เหมือนกับไม่มีมานานแล้วตั้งแต่หิมะตกเราเห็นพวกเสาไฟฟ้าก็ล้มระเนระนาดอยู่พอสมควรเมืองดีมังที่นอนเมื่อคืนก็เป็นเมืองที่ไม่มีไฟฟ้าเลยก็หนาวสุดๆวันนี้น่าจะดีหน่อยเป็นเมืองใหญ่ชาเมสุดท้ายแล้วความหวังของ Wi-Fi ในแต่ละหมู่บ้านก็ถูกตัดขาดอย่างสิ้นเชิงความหนาวสุดขั้วเมื่อร่างกายไม่ร้อนเหมือนกับตอนที่ได้เดินเป็นสิ่งที่จัดการยากมากที่สุดในการเดินทางทริปนี้เมื่ออยู่ห่างจากเตาผิงถึงแม้จะเป็นในห้องนอนที่มีผ้าห่มก็ไม่อบอุ่นพอที่จะเรียกว่าสบายไม่ได้อาบน้ำมาวันนี้ได้อาบโอ้สบายแต่ว่าก่อนอาบเนี่ยต้องมานั่งซักผ้าประมาณกางเกงในประมาณ7 ตัวเสื้ออะไรอีกโอ้มือแทบขาดมันหนาวมากเลยน้ำที่แบบหิมะแบบนี้คิดว่าน่าจะตากได้นะเพราะว่าพี่คนเจ้าของเนี่ยเขาเห็นเราตากธรรมดาแล้วนะพาดไปตามเชือกอะไรเงี้ยแต่สุดท้ายเขาก็บอกเอาลงมาเดี๋ยวไปพาดไว้ตรงแบบที่ป่องไฟเขาอะไรเงี้ยมันก็เลยทำให้แบบน่าจะแห้งได้ผมจริงเมื่อวานเราก็มีบทเรียนไปแล้วนะเราเอาแบบผ้านี่ของเรามันเปียกๆแล้วเราก็ไปแขวนตากไว้ข้างหน้าผ้าบางๆตื่นมาตอนเช้าผ้ากลายเป็นน้ำแข็ง วันนี้น่าจะเป็นวันเบรกที่เมืองชาเมเพราะว่าคนขึ้นมาแบบ
ความสูงระดับแบบ 2,000 กลางๆแล้วก็อาจจะเบรกสักหน่อยเลยมาถึงเร็วแล้วก็นอนพักก่อนเลยแต่ว่าพรุ่งนี้ก็เดินอยู่ดีคือถ้าตื่นมาแล้วไม่ทำอะไรเลยมันก็ไม่รู้จะทำอะไรนะว่างไม่ได้เดินสักหน่อยสักเมืองนึงก็ได้ถ้ามันแบบอากาศมันดีๆก็เดินสัก2 เมืองอะไรเงี้ยนี่ก็ไม่ได้ตามแผนแล้วถ้าตามแผนก็จะเดินได้มากกว่านี้เพราะว่าตอนแรกไม่ได้คิดว่าจะมีหิมะแบบตั้งแต่แรกๆแบบนี้พอมีหิมะแล้วมันช้าคูณ 2ทุกอย่างเป็นน้ำแข็งในเช้าวันใหม่ผมเตรียมตัวออกเดินทางเหมือนกับทุกวันโดยที่ไม่รู้ว่าสถานการณ์ตรงหน้าจะเป็นยังไงบ้างและไม่รู้ว่าจุดสิ้นสุดของการเดินทางจะไปอยู่ที่จุดไหนเราไม่สามารถคาดการณ์อะไรในฤดูหนาวของสถานที่แห่งนี้ได้ทั้งหมดนั้นผมก็คงได้แต่ทำลงไปตามที่ชาวบ้านและตัวผมเองจะอนุญาตบางอย่างคลืบคลานเข้ามาสภาวะที่อุณหภูมิเริ่มจะต่ำกว่า0 องศาในความสูงที่ยังไม่ถึงระดับ 3,000 หิมะเริ่มแข็งและก่อตัวหนามากขึ้นเส้นทางเริ่มที่จะลื่นและลึกมากกว่าเดิมจนสิ่งที่ไม่คาดฝันก็เกิดขึ้นในระหว่างทางก่อนที่กลุ่มพี่ๆตำรวจในหมู่บ้านจะเรียกผมเข้าไปในสถานีโอเควันนี้ข่าวดีหรือร้ายไม่รู้นะฮะก็เราไม่สามารถข้ามไปเมืองต่อไปได้แล้วตอนนี้หิมะตกหนักมากคือเราอยู่ในความสูงแค่ 2,000 กว่าๆทั้งนั้นแต่ว่าหิมะตกหนักจนเจ้าหน้าที่ไม่อนุญาตให้เราข้ามไปยังหมู่บ้านต่อไปก็คือตอนนี้เรายังมาได้ประมาณครึ่งทางเท่านั้นเองเราต้องหาวิธีเดินทางกลับลงไปที่เราเดินขึ้นมานามาสเตก็อย่างที่เห็นนะครับว่าเจอพี่เจ้าหน้าที่นามาสเตก็เขาก็ตักหิมะกันอยู่แม้กระทั่งคนชาวบ้านเนี่ยก็ขึ้นไปไม่ได้แล้วไม่อนุญาตให้ขึ้นไปนี่คือหน้าหนาวจริงๆมัน0 องศาทุกวันแล้วด้วยแล้วก็ข้างบนเนี่ยเจ้าหน้าที่แจ้งว่าหิมะสูงแบบท่วมตัวคนแล้ว difficult เกินสำหรับทั้งชาวบ้านแล้วก็นักท่องเที่ยวซึ่งทำให้ผมต้องเดินทางกลับในจุดที่เรามาได้ครึ่งทางแจ้งสถานการณ์ตอนนี้นะก็ไม่สามารถขึ้นไปต่อได้แล้วล่ะตอนนี้เราติดอยู่แค่เมืองชาเมหิมะตกหนักมากแล้วก็ถัดไปเมืองต่อไปเนี่ยเขาว่าหิมะจะสูงขึ้นเรื่อยๆแล้วก็การขึ้นไปทอรังลาพาสนี่ก็เป็นอะไรที่เป็นไปไม่ได้อยู่แล้วแล้วก็แค่ไปเมืองต่อไปพิซังข้างหน้าเนี่ยก็ไม่สามารถไปได้แล้วทำให้ผมต้องเดินทางกลับซึ่งเราเดินทางมาตั้งไกลแต่ว่ามีโอกาสที่เราจะเดินลงไปแล้วหาสักหมู่บ้านหนึ่งอีกสัก10 กว่ากิโลอะไรอาจจะเจอสักหมู่บ้านหนึ่งที่ถามเข้ามานะว่ามีจี๊ปสามารถพาเราลงไปได้วันนี้เราทำได้อย่างเดียวคือลงอย่างเดียวและผมก็เดินลงเส้นทางของเทือกเขาหิมาลัยกว่า10 กิโลเมตรกับคำถามในหัวมากมายที่ไม่มีคำตอบมาถึงเมืองดานากิวที่เจ้าหน้าที่บอกว่าเราจะสามารถหารถนั่งรถลงไปที่เบสิสไฮอีกครั้งหนึ่งได้ก็ไม่แน่ว่ายังจะมีรูทอื่นที่เราสามารถเดินได้อยู่หรือเปล่าในขณะที่แบบหิมะถล่มยับเยินแบบนี้นะเดี๋ยวเราลองถามชาวบ้านก่อนซึ่งเขากำลังติดต่อให้อยู่ว่ามีรถที่สามารถลงไปได้ไหมในเส้นทางที่มันแบบง่ายๆว่ายับนะผมก็ไม่แน่ใจนึกภาพไม่ออกว่าเขาจะขับยังไงลงไปกับเส้นทางแบบนี้นะ What's your name? My name is Yunisa Guru. Yunisa Guru. Right? Your father? Yes. Yeah. Father.
No, no narrow. Just narrow coming, just no walking. อ๋อ No, yes, single. อ๋อ Yeah, signal no walk. สิกนอล No walk. Yeah. Sometime walking. I'm sometimes call me. Okay. โอเค Driver. I wait here Yeah. I wait here you call Yeah. your friend Yeah. โอเค Hello.เอาเส้นมาสิ ดังไหม้ไปเลยครับ กลับมาตั้งต้นกันใหม่ เราจะหารถลงจากที่นี่แล้ว แต่ว่าเขาไม่มีสัญญาณก็ไม่รู้จะติดต่อคนขับยังไงนะ ก็ติดอยู่ที่หมู่บ้านนี่ก่อน รอเวลา Maybe first coming 5 o'clock, slowly coming at 6 o'clock. โอเค Yeah, coming. อ๋อ Yeah. coming in Yeah, This coming is village. 6 o'clock. 6 o'clock and we go Tomorrow and today. tomorrow Yeah, tomorrow morning go good Oh, base. okay, good. Yeah, good base. Okay. Okay. Tonight he has sleep. Tomorrow morning just 7 o'clock, 8 o'clock you go. Jeep. Okay. Okay. Just coming jeep here. Okay. Okay. No problem. Hey मेरे छोरी baby my baby my baby small baby Okay red room you have a two bank break now ผมเริ่มตอบคำถามตัวเองได้ทีละข้อว่าเราเดินทางมาที่นี่ทำไม บางอย่างที่เกือบจะลืมไปเพราะมัวแต่อินในเส้นทาง นั่นคือปลายทางคือข้ออ้างเสมอของการเดินทาง และถ้าถามว่าเราได้อะไรจากการเดินทางครั้งนี้โดยไม่ต้องพิชิตปลายทางคำตอบก็คงจะเหมือนเดิมไม่ว่าเราจะอยู่ในประเทศไหน สิ่งที่ผมมักจะเก็บมาจากการเดินทางได้มากที่สุดคงไม่ใช่อีโก้ของการพิชิตยอดเขาหากแต่จะเป็นความสัมพันธ์ของผู้คนที่ได้พบในระหว่างทางที่มีความหมายมากกว่าทุกอย่างในเส้นทางเสมอซึ่งนั่นก็เกือบที่จะทำให้ผมคิดเรื่องไร้สาระบนยอดเขาจนลืมรอยยิ้มตรงหน้าในเวลานี้97, 98, 99, 100. 100 Yes. good what your name My name is Kaswar Guru. just Wakurung Kaswar. just for Yes. you Yunisa Guru. Yunisaru Guru. Yunikuru Yunisa. Yunisa You. Sa. Sa Yunisa. Yunisa Yes. Udah. maybe Yeah. Yunisa 8 year No. how old are you 5 8 No. 8. 8 Yes. เก่งอังกฤษกว่าเราอีก Lipstick. ลิปสติกโอ้ ผมได้พบกับยูนิซ่าเด็กน้อยในบ้านหลังสุดท้ายคำถามในหัวเริ่มคลี่คลายไปทีละข้อบางครั้งการเดินทางก็อาจจะทำให้เราเปลี่ยนไปอย่างไม่รู้ตัวจนหลงลืมไปว่าเรามีสิ่งที่ต้องการตลอดในเส้นทางรู้สึกว่าผมจะอินกับการเดินจนลืมไปว่าความรู้สึกนี้เป็นยังไงท้ายที่สุดแล้วนี่คือหิมาลัยในฤดูหนาวที่เป็นหิมาลัยในแบบฉบับของผมซึ่งคงจะรู้สึกดีทุกครั้งเมื่อได้นึกถึง 1,00,000 रुपियाँ चाहिँ त्यो भटभटेको ससुरोसँग माग्नु पर्यो
เวลาบอกลาและเดินทางกลับนี่คงจะเป็นการเดินทางเพียงไม่กี่ครั้งที่ทำให้ผมหูบยิ้มแทบไม่ได้ไม่แน่ว่าเป็นเพราะอิสระเสรีที่มีหรือเพราะผู้คนที่ลืมไม่ลงกันแน่บ๊ายบายบางทีการรอให้น้ำแข็งบนเทือกเขาหิมาลัยละลายอาจจะใช้เวลานานเป็นเดือนหรือหลายเดือนและถึงแม้ว่าสถานการณ์จะเกือบทำให้ใจเราเป็นน้ำแข็งไปพร้อมกับอีโก้สุดท้ายการที่ไม่ต้องติดกับดักของตัวเองประสบการณ์และผู้คนที่ได้สัมผัสก็อบอุ่นมากพอที่จะเฝ้ารอวันที่น้ำแข็งบนเทือกเขาละลายอีกครั้งเพื่อเดินทางกลับมาสัมผัสทุกอย่างที่ยังเหลืออยู่ณดินแดนแห่งนี้7 เดือนผ่านไปไวเหมือนทุกอย่างยังไม่ทันเคลื่อนไหวผมเดินทางกลับมาที่หิมาลัยตามสัญญาที่เคยให้ไว้กับตัวเองเดินทางมาถึงดานากิวแล้วนะซึ่งเป็นจุดที่เราเคยแยกกับซันตาลามะที่เป็นพ่อของน้องยูนิซ่าก็ก่อนที่เราจะเดินทางกลับไปยังหมู่บ้านชาเมก็อยากจะแวะไปเจอกับซันตาลามะก่อนไหนๆก็มาแล้วจำบ้านไม่ได้แล้วเนี่ยไม่ได้มานานผมคิดว่าตัวเองให้เวลาน้ำแข็งละลายนานกว่าที่ตั้งใจไว้จนในเวลานี้ที่นี่ก็กำลังเข้าสู่ฤดูหนาวอีกครั้งซึ่งทั้งหมดก็คงจะเป็นเพราะอุบัติเหตุการตกหน้าผาจนขาต้องมาหักในครั้งก่อนตอนนี้ขาข้างขวามันแบบไม่มีความรู้สึกแล้วครับแบบว่ามันหักออกจากกันเลยฮะคือตกอยู่บริเวณไหนของหน้าผาคะหลังจากเดินทางกลับจากหิมาลัยได้ไม่ถึงเดือนผมก็พลัดตกจากเขาในประเทศตัวเองอย่างไม่คาดคิดในวินาทีที่กลิ้งลงจากเขาเป็น10 เมตรยังคงมีแค่ภาพหิมาลัยที่อยู่ในหัวเป็นภาพแรกไม่แน่ว่านั่นอาจจะเป็นความเสียใจที่ผมคิดว่าจะไม่ได้ทำตามสัญญาที่เคยให้ไว้กับตัวเองและก็อาจจะไม่ได้กลับมาเดินอย่างคนปกติอีกผมกลับมามีหวังอีกครั้งเมื่อคุณหมอบอกว่าผมอาจจะกลับมาหายเป็นปกติได้ภายใน6 เดือนถ้าดูแลตัวเองดีมากพอซึ่งนั่นก็เป็นแสงสว่างที่ทำให้ผมรอคอยกับการกลับมายังสถานที่ที่ไม่เคยออกไปจากหัวผมได้7 เดือนผ่านไปผมเดินทางกลับมายังประเทศเนปาลอีกครั้งทุกอย่างยังคงหมุนไปในแบบที่เคยได้พบเจอบรรยากาศที่ผมรอและเส้นทางที่ไม่อาจลืมเป็นภาพรางวัลชิ้นเล็กๆของคนที่ดูแลตัวเองเป็นอย่างดีใน7 เดือนที่ผ่านมาเพื่อเดินทางเข้าสู่หิมาลัยอันนาปูรณาเซอร์กิตอีกครั้งโดยที่ยังไม่รู้ว่าขาตัวเองจะไปได้ถึงจุดไหนผมเริ่มต้นเดินอีกครั้งที่หมู่บ้านดานากิวเพื่อตั้งใจจะเดินไปยังโทลองลาพาสจุดที่สูงที่สุดของเส้นทางน่าจะมาถึงแล้วตึกแดงๆชมพูงี้จำได้Hi Fine Oh I come back Hello Namaste Namaste Where is Unisa Unisa is school. Go to school Yeah, Oh My dad is off trekking. Trekking Yeah. Oh Santa Lama trekking Yeah. Okay Tolong La Paz. Tolong La Paz Yeah. Oh You go Tolong La Paz. Yeah ในบ้านหลังเดิมกับเพื่อนเก่าบางคนที่ไม่ได้อยู่ที่นี่เพราะกำลังรับจ็อบเดินทางไปยังยอดเขาเหมือนที่ผมกำลังตั้งใจไว้จริงๆแล้วในครั้งนี้ผมซื้อไม้เทรคกิ้งมาฝากซันตาลามะเพราะครั้งก่อนผมเห็นไม้เทรคของเขาค่อนข้างที่จะเก่า
แต่ดูเหมือนผมจะต้องฝากลูกสาวเอาไว้ให้เขาแทน I give it to your father. Father? Yeah. Yeah. I buy camel new one Right, okay. to your father. Yeah, thank you. Thank you so much. จากคำบอกเล่าของพรอมิล่าพี่สาวของยูนิซ่าดูเหมือนว่ายูนิซ่าจะอยู่ที่หมู่บ้านติมังถัดไปอีก1หมู่บ้าน ซึ่งน้องต้องมาอยู่ที่นั่น5วันใน1อาทิตย์และในวันพรุ่งนี้แม่ของยูนิซ่าจะต้องขึ้นไปรับลูกกลับบ้านพอดีนั่นจึงทำให้พรอมิล่าพาผมไปยังบ้านของยูนิซ่าที่อยู่ข้างๆกับบ้านที่ผมกำลังพักอยู่เพื่อที่จะพูดคุยกันว่าพรุ่งนี้เราจะเดินทางไปยังติมังพร้อมกันและผมจะได้แวะไปหายูนิซ่าที่โรงเรียนด้วย You eat this. You eat? Yeah. Can I Yeah. Okay. Eat? Yeah. Ever pull your camera? now? Yeah. Why not? Yeah, you eat this. Oh. Oh, these are no. Little. Yeah. Yak. คุณพิเศษคือขายระดาด้วย เนื้อตัวเขาเรียกว่ายักษ์ก็คือจามารีบ้านเขาเนี่ยลองกินคือเราเคยกินแล้วแหละแต่ไม่เคยแบบหยิบลงมาแล้วก็เผากินได้เลยก็แปลกดีเหมือนกันลองดูเหนียวมากแต่ไม่เอาออกอาการเยอะเดี๋ยวเขารู้ว่าเราเหนียวแต่พอเคี้ยวไปนานๆแล้วเริ่มอร่อยในวันแรกที่ยังไม่ต้องใช้พลังงานอะไรมากมายดูเหมือนว่าทริปนี้จะเป็นทริปเยี่ยมญาติมากกว่าการเดินขึ้นเทือกเขาหิมาลัยพรอมิล่ามาเคาะประตูที่ห้องของผมในยามดึกดูเหมือนว่าเธอและพี่สาวจะอยากชวนผมออกไปในยามค่ำคืนซึ่งเป็นค่ำคืนที่หนาวเย็นปนไปกับความฉงนในจิตใจกับความมืดมิดที่ถ้าไม่มีคนนำทางก็คงจะหลงได้เลยในทันทีผมตามพี่น้องทั้งสองคนเข้ามายังห้องแปลกๆที่หน้าตาคล้ายกับหอประชุมในบ้านเราซึ่งดูเหมือนว่าจะเป็นที่รวมตัวของเด็กวัยรุ่นในหมู่บ้านที่นัดกันมาทำกิจกรรมบางอย่างในยามค่ำคืนผมถามพรอมิล่าว่าโรงเรียนให้เธอซ้อมเต้นหรือเปล่าเพราะบรรยากาศเหมือนกับว่าเธอกำลังซ้อมเต้นไปงานอะไรสักอย่างแต่คำตอบที่ได้คือพวกเธอฝึกซ้อมเต้นกันด้วยตัวเองเพื่อที่จะจัดงานโชว์ในหมู่บ้านสักวันเป็นสิ่งที่ทำให้แปลกต่อความรู้สึกในสถานที่ที่ห่างไกลนี้แต่หลังจากนั่งดูเธอเต้นกันเป็นชั่วโมงสุดท้ายผมก็โดนลากขึ้นไปเต้นกับพวกเธอด้วยนั่นจึงทำให้ผมได้เป็นวัยรุ่นหิมาลัยกับเขาบ้างผมไม่แน่ใจว่าตัวเองกำลังมาเดินขึ้นเขาหรือกำลังทำอะไรอยู่กันแน่นี่เป็นคำชวนที่แปลกประหลาดและเป็นค่ำคืนที่แปลกประหลาดที่ทำให้ผมต้องเต้นไปกับวัยรุ่นหิมาลัยทุกคนผมต้องนอนตื่นสายเพราะทุกคนไม่ยอมให้ผมกลับง่ายๆเมื่อผ่านค่ำคืนมาในเช้าวันนี้ผมไม่รู้สึกว่าตัวเองมาเดินขึ้นเขาเลยสักนิดเพราะบรรยากาศที่เป็นกันเองกับชาวบ้านทุกคนและพรอมิล่าที่หวังว่าผมจะได้เจอพ่อของเธอในเส้นทางหลังจากร่ำลากับพรอมิล่าผมก็เดินตามแม่ของยูนิซ่าไปพร้อมกับหมาของที่บ้านที่ตามมาด้วยกัน1ตัวบรรยากาศของการเดินทางและกลิ่นของการผจญภัยกลับมาสู่คนที่ไม่คู่ควรอย่างผมอีกครั้งนั่นเป็นความคิดของคนที่ต้องเล่นบทกึ่งพิการทั้งในสายตาตัวเองและในสายตาของคนอื่นผมไม่อาจเอาเรื่องของเหล็กที่ฝังอยู่ในกระดูกขาข้างขวาออกไปจากหัวของตัวเองและหัวของคนอื่นได้อีกภาพจำที่จำต้องยอมรับว่าเราไม่ควรใช้ชีวิตได้ 100% อีกต่อไปไม่มีใครเอาออกไปจากตัวผมได้นอกจากยอดเขาหิมาลัยที่จะบอกว่าผมปกติดีกว่าที่ตัวเองหรือใครจะรู้ซึ่งในเวลา7 เดือนที่ผ่านมาผมก็เบื่อที่จะต้องเล่นเป็นคนกึ่งพิการแบบนี้ต่อไปอีกนั่นคงจะทำให้คำตอบของการเดินทางนี้คงจะรออยู่บนยอดอย่างเลี่ยงไม่ได้ดูเหมือนว่าเราจะมาถึงติมังแล้วซึ่งแม่ยูนิซ่าก็พามา
มาหายูนิซ่าที่กำลังอยู่โรงเรียน ใกล้จะได้เจอกันอีกรอบ และแล้วผมกับแม่ของยูนิซ่าก็เดินทางมาถึงยังโรงเรียนในหมู่บ้านติมัง Hi Unisa, you remember me? Mommy, Oh, your leg? This problem happen. Oh, Like this stone. stone? Touch. Yeah. ดูเหมือนว่าข้อเท้าของยูนิซ่าจะเพิ่งพลิกเมื่อวาน นั่นจึงทำให้เธอยิ้มไม่ออกมากกว่าที่จะร้องไห้กับแม่ในวันนี้ มาถึงโรงเรียนของยูนิซ่าแล้ว เด็กๆเทียบมาสเตมาสเตโอ้ ยูนิซ่าเริ่มรู้สึกดีขึ้นหลังจากได้เจอกับแม่ แต่ผมกลับได้ออกนอกเส้นทางมายังโรงเรียนบนเทือกเขาหิมาลัย ซึ่งก็ถือเป็นโชคดีแบบที่ไม่คาดคิดมาก่อนที่ได้มาเห็น กลับมาแล้วเจอยูนิซ่ามาโรงเรียนวันนี้ เดี๋ยวเขากำลังจะกลับไปที่หมู่บ้านแล้วล่ะ แต่ตอนนี้คุณแม่ก็มารับ แล้วตอนที่ผมถ่ายอยู่ตอนนี้ก็เด็กๆมามุงดูสนใจกันมากเลย น่าสงสารที่เด็กน้อยปวดขาจนอยากจะร้องไห้ทั้งวัน คุณครูที่โรงเรียนเอาคลิปกิจกรรมการเต้นของยูนิซ่ามาโชว์ผม ก่อนที่ยูนิซ่าจะเอาผ้าแดงมาคล้องคอเพื่ออวยพรให้กับผม Thank you บายบายบายรู้สึกว่าจะได้เอาเลิกเอาชัยกับวัยรุ่นในหมู่บ้านก่อน และเด็กๆที่ได้พบกันในโรงเรียนมามากพอแล้ว ผมมีกำลังใจในการเดินจนเกือบที่จะลืมเรื่องที่ไม่มั่นใจในขาของตัวเองไปซะสนิท ซึ่งก็เป็นสัญญาณที่ดีที่จะหลุดโฟกัสกับเรื่องที่ไร้ประโยชน์ในเส้นทางที่ไร้หิมะการเดินก็สะดวกมากกว่าครั้งก่อนที่ผมต้องเดินตากหิมะอยู่ลำพังในจุดนี้ช่วงนี้เราจะได้ยินเสียงเฮลิคอปเตอร์เยอะมากน่าจะเป็นฤดูท่องเที่ยวบางทีหลายคนอาจจะมานั่งคอปเตอร์เพื่อชมเอเวอเรสต์ซึ่งก็หลายตังค์ไม่ได้เดินนานเหนื่อยแท้ในวันนี้คงจะเป็นการเดินขึ้นเขาไม่ต่ำกว่า10กว่ากิโลเมตรขึ้นไปเป้าหมายคงจะเป็นจุดที่ฟ้าใกล้มืดเช่นเคยก็ไม่รู้ว่าแรงจะดีอย่างนี้ไปตลอดหรือเปล่าแต่มันก็ต้องเทสเช็คกิ้งเทลบ้างแต่ว่าเวิ้งว้างนะเพราะว่าเราเดินช้าฝรั่งเนี่ยเขาก็เดินเลยเราไปหมดแล้วก็ชิวๆไม่รีบอยู่แล้วมีเวลาทั้งเดือนก็ยังได้ผมกลับขึ้นมายังเส้นทางเดิมไร้ผู้ร่วมทางไร้คนนำทางกับกำลังร่างกายและกำลังขาที่ไม่ได้ถูกฝึกมาจนฟิตและแข็งแกร่งแบบครั้งก่อนแต่บรรยากาศที่ต่างออกไปนั่นคือผมรู้สึกเป็นนักท่องเที่ยวน้อยลงเพราะคนที่รู้จักและได้พบกันในครั้งก่อนที่ได้โทรถามไถ่และติดต่อกันบ้างเป็นครั้งคราวและทุกคนยังให้เบอร์โทรศัพท์เนปาลกับผมเอาไว้ติดต่อฉุกเฉินนั่นเป็นบรรยากาศอบอุ่นที่เพิ่มเข้ามาเป็นสิ่งที่ทดแทนกำลังกายที่หายไปจากครั้งก่อนได้เป็นอย่างดีสิ้นสุด Trekking Trail เจอป้ายแล้ว Way to Chami ผมไม่แน่ใจว่ารู้สึกไปเองหรือเปล่าดูเหมือนขาซ้ายที่ไม่ได้หักจะเริ่มเมื่อยล้ามากกว่าที่คิดจนต้องหยุดกินอะไรซะก่อนหลังจากหยุดพักและวอร์มขาทั้งสองข้างทุกอย่างก็กลับมาดีขึ้นในการเดินทางรอบนี้ผมต้องสังเกตตัวเองเป็นพิเศษเพราะครั้งนี้เราไม่สามารถพลาดอีกต่อไปได้แล้วป้ายต่อไปเป็นหมู่บ้านชาเมละหมู่บ้านที่เราติดแล้วไม่สามารถไปต่อได้เมื่อครั้งก่อนไวกว่าที่คิดได้เวลาเดินต่อไปแบบไม่ต้องคิดอะไรจะรีบหรือจะชิลก็คงถึงไม่ต่างกันเท่าไหร่นัก Namaste. This way is Chami. Yeah.
อ๋อ thank you ต้องไปชาเมคาดว่าวันนี้เราน่าจะไปได้ไกลกว่าชาเมนะ จุดที่เราค้างคากันไว้ ในครั้งก่อนที่ได้เดินทางมายังช่วงปลายของฤดูหนาวบนเทือกเขาหิมาลัย รู้สึกว่าในเวลานี้ที่เป็นต้นของฤดูหนาวจะมีอากาศอบอุ่นมากกว่าเพียงเล็กน้อย แต่เราอาจไม่ต้องเจอพายุหิมะหรือต้องเดินลุยหิมะที่จับอยู่บนพื้นตั้งแต่ช่วงการเดินแรกๆแบบครั้งก่อนซึ่งเป็นเรื่องที่ดีที่ทำให้เราไม่ต้องเสียแรงมากตั้งแต่เริ่มอยู่ดีก็เดินตามมาพอถ่ายปุ๊บหยุดเลยทำไมตรงนั้นมันมีอะไรกินแล้วไงแล้วผมก็เดินทางมาถึงยังหมู่บ้านชาเมหมู่บ้านสุดท้ายที่ไม่สามารถไปต่อได้ในครั้งก่อนอันนี้คือที่เราเคยมานอนบ้านเขาที่ชาเมอ๋อแวะมาเยี่ยมอีกรอบโฮเทลเดิมเนี่ยเราเคยกินข้าวตรงนี้ก็ตรงนี้ที่เราเคยมาตากกางเกงในวันลำลึกวันก่อนจะเดินผ่านไป Nice to see you and now I go to Batang yeah okay bye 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 see you ดีใจเขาจำเราได้ก็น่าจะจำได้หรอเพราะว่าต้องบ้าอะไรมาหน้าหนาวคนเดียวต้องมีแขกเลยตอนนั้นแล้วหลังจากนี้ก็จะเป็นจุดที่เราจะผ่านไปได้โดยที่ไม่เคยผ่านไปได้ในคราวก่อนดีใจมากๆผมรู้สึกดีอย่างบอกไม่ถูกเมื่อมาถึงยังชาเมบรรยากาศคงคล้ายกับได้พบคนที่เข้าใจผิดเรามาตลอด9เดือนในฝันเดิมๆของผมไม่มีภาพต่อจากนี้ผมเลยต้องติดอยู่ในที่เดิมๆมาเป็นเวลานานซึ่งมันก็รู้สึกอึดอัดมานานจนอยากจะเดินผ่านหมู่บ้านนี้ไปให้เร็วที่สุดเพื่อต่อภาพในหัวของผมที่เคยขาดไปก็มาถึงจุดที่เป็นสถานีตำรวจจุดที่เราเคยติดเมื่อคราวก่อนซึ่งตอนนี้ก็ไม่มีหิมะไม่มีอะไรเราสามารถผ่านได้โดยดีเจอพี่ๆตำรวจเหมือนเดิมคือเมืองนี้ตำรวจเยอะมากเราจะผ่านไปนี้ก็เป็นหมู่บ้านเดียวที่รู้สึกว่าตำรวจเยอะสุดๆ Namaste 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 สะพานข้ามออกจากหมู่บ้านชาเมอยู่ข้างหน้าผมเดินข้ามจุดที่ไม่เคยได้ข้ามมาก่อนพร้อมกับรู้สึกดีใจลึกๆอยู่ภายในผมพูดขอบคุณในใจตัวเองอยู่ซ้ำแล้วซ้ำเล่าที่ผมอนุญาตให้ตัวเองเดินทางมาที่นี่อีกครั้งโดยที่ไม่ปล่อยให้ไฟที่อยู่ในปีเดียวกันมอดดับลงแสงอาทิตย์ใกล้ที่จะลับไปยังหลังภูเขาผมจำเป็นต้องเลือกหมู่บ้านที่พบเห็นภายในทันทีถึงหมู่บ้านชื่ออะไรไม่รู้จำไม่ได้แต่ว่าพี่ที่ชาเมที่เราเคยนอนบ้านเขานะเขาบอกว่าให้มานอนที่หมู่บ้านนี้ก็คือชื่อที่พักเขาอะชื่อเดียวกับหมู่บ้านเลยต้องชื่อหมู่บ้านอะไรก่อนแต่ว่าผมอาจจะไม่พิถีพิถันอะไรแล้วล่ะจะนอนที่แรกที่ใหญ่ที่สุด New Mountain View Hotel and Restaurant You have a room? Sorry? You have a room? Yeah. Yeah. Telegu. Telegu. Yeah. Telegu. Okay. You have a hot water? Yeah. And Wi-Fi? Yeah. Oh, good. How many people? Just one? Yeah, only me. ประเด็นคือว่าแล้วทำไมต้องให้ไปอยู่ห้องชั้น3ด้วยขาผมกาฮึบ
เฮ้ยเหมือนบ้านพี่เขาจริงๆโอเคI want a 2 blanket Okay, blanket there. อ๋อโอเค good Toilet there, shower is down. Shower down. โอเคจะฤดูท่องเที่ยวหรือไม่ท่องเที่ยวอะไรก็ เราก็เห็นเราได้นอนคนเดียวตลอดนะไม่เห็นมีใครเลยคือว่ามีคนเดินในเส้นทางด้วยจริง แต่ว่าเวลาเราเลือกที่นอนเนี่ยมันก็มีแค่เราคนเดียวซึ่งดีนะเพราะว่ากล้องผมเยอะไม่อยากต้องนอนกอดกล้องเพราะหนาวโอ้ยผมรู้สึกว่าตัวเองค่อนข้างที่จะปวดขาข้างซ้ายเพราะไม่กล้าลงน้ำหนักข้างขวาที่หักเต็มที่ข้างซ้ายเลยดูเหมือนจะรับภาระหนักไปแทนซึ่งพรุ่งนี้ผมก็คงจะใช้ไม้เทรคกิ้งช่วยพยุงขาไปอีกแรงและคงจะพยายามใช้ขาขวามากขึ้นแต่ก็คงจะไม่ง่ายเพราะในใจยังแหยงข้างขวาอยู่ซึ่งนี่เป็นปัญหาทางจิตใจที่ติดตัวผมมาตั้งแต่ขาหักและผมหวังว่าภาวะนี้จะหายไปหลังจากเราได้ขึ้นไปอยู่บนยอดของหิมาลัยแล้วพิซซ่าเห็ดจะไหลออกมาไหมลองดูเลยอากาศหนาวเย็นลงฉับพลันเมื่อไม่มีแสงอาทิตย์ซึ่งผมก็ยังใช้สูตรผ้าห่ม2 ผืนเช่นเคยได้เวลาออกเดินทางต่อในรุ่งเช้าดูเหมือนขาข้างซ้ายจะยกยากขึ้นมากกว่าเมื่อวานไม้เทรคจึงเป็นสิ่งที่ขาดไม่ได้ในวันนี้ที่เราต้องเดินขึ้นเขากว่า10 กิโลเมตรเช่นเคยออกจากที่พักมาได้ไม่นานเหนื่อยแล้วยังเช้าอยู่นะกล้ามเนื้อยังไม่ตื่นนี่แดดดีมากน่าจะเดินกันยาวๆต่างฤดูหนาวลิบลับอันนี้ก็เดินไม่ต้องแบบกังวลทางที่มันมองทางไม่เห็นนะเพราะว่าเป็นหิมะอันนี้ก็เป็นลายดินสบายๆตลอดทางนักท่องเที่ยวเยอะบรรยากาศในช่วงเดือน11ทำให้เราไม่ต้องแพนิคในเส้นทางทั้งสภาพอากาศที่มองเส้นทางได้ชัดเจนและนักท่องเที่ยวที่เดินเกาะกลุ่มกันไปให้เห็นในตลอดเส้นทางนี่คงจะเป็นช่วงฤดูกาลที่เกือบจะดีที่สุดของการเทรคกิ้งบนอนาบุรณะเซอร์กิตเพราะถึงแดดจะแรงแต่ก็มีอากาศที่หนาวเย็นในตลอดเส้นทางออกจากหมู่บ้านบราตังนะนี่ก็เป็นจุดที่นักท่องเที่ยวค่อนข้างที่จะหยุดพักแช่กันเลยร้านกาแฟแต่เห็นเขาบอกว่าแพงนะตรงนี้คือตั้งแต่หมู่บ้านชาเมแล้วก็หมู่บ้านที่เรานอนน่ะเขาก็จะบอกว่าอย่ามาพักตรงนี้ไม่ต้องแพงอะไรเงี้ยมันมีแบบเกสต์เฮาส์เดียวอะไรอย่างเงี้ยตอนแรกก็เขาบัฟกันเองหรือเปล่าก็ไม่น่าใช่พอมาเห็นจริงๆก็หรูหรานักท่องเที่ยวก็อยู่กันยาวส่วนเราเนี่ยที่เดินช้าแบกของหนักแล้วกลัวขาหักก็ไม่มีเวลาพักมากเราเน้นเดินเยอะไม่เน้นพักเดินช้าก็รวมๆแล้วก็จะพอดีกันจริงๆแล้วความยากในการเดินขึ้นหิมาลัยอาจไม่ใช่แค่การเดินเพียงอย่างเดียวซึ่งสำหรับคนที่ต้องแบกกล้องและอุปกรณ์ถ่ายทำมากมายอย่างผมนั่นก็ทำให้เป้ของผมหนักถึง20 กิโลกรัมเป็นน้ำหนักที่ค่อนข้างโหดร้ายที่ต้องเดินทางระยะไกลแบบนี้ผมได้แต่จ้องมองนักท่องเที่ยวคนอื่นที่มีเป้เล็กๆเดินแซงผมไปคนแล้วคนเล่า Trekking Trail อีกแล้วไปตามสัญลักษณ์ครับให้แป๊บเราก็จะหลุดเข้ามาในเส้นเทรลซึ่งมันจะชันกว่าแล้วก็จะลัดกว่าว่า
หมู่บ้านต่อไปคงไม่ไกลเริ่มมีอยู่แล้ว ทางออกมาแล้วเหนื่อยโอ้ยทางออกเหรอเหมือนไม่ใช่โอ้มีของขายนี่เรามาเจอน้าคนหนึ่งเป็นคนเนปาลซึ่งน้าก็พูดไทยได้ด้วยน้าพูดไทยได้ใช่ไหมฮะได้ ทำไม how do you speak Thai อยู่ไทยมาผ่านมา อ๋อโอ้โหบังเอิญมากมาเจอน้าแกที่สามารถพูดไทยได้ น้าอยู่ที่ไหนครับตอนนี้แต่นี่อัปเปอร์ปิซังอยู่อัปเปอร์ปิซังอ๋อน้ามาจากทางไหนมาจากผมเจอทางนี้มาจากทางเทรคนี่ใช่ไหมใกล้กว่าอ๋อโอ้น้าพูดไทยเก่งมากเลยเนาะ แล้วน้ากลับบ้านกี่โมงประมาณ2 โมงครึ่งอ๋อ2 โมงครึ่งก็ต้องขนของใส่ถุงกลับบ้านปิดแล้วก็กลับบ้านปิดร้านแล้วไม่มีคนมาขโมยอ่ะนะไม่มีขโมยนะไปก่อนครับนะเก็บแอปเปิ้ลมาอ๋อยังไม่หิวเลยนะเอาเลยครับนี่ภาษาได้ดีเลยยูเรียนภาษาแล้วกี่บาทนะเอาค่ากินให้เหรอโอ้โหน้าให้แอปเปิ้ลมากินไปแล้วครับบ๊ายบายแอปเปิ้ลฟรีจากน้าบายกับจริงเจอคนเนปาลพูดไทยได้ตอนนี้ผมเหมือนคนอีสานที่แบบเจอคนอีสานด้วยกันดีใจเบอร์นั้นไม่ได้ใช้ภาษาไทยมานานผมรู้สึกกลับมามีชีวิตชีวาอีกครั้งเมื่อรู้ว่าตัวเองก็ยังคงพอไหวกับการเดินในเส้นทางอันยาวไกลนี้ไม่ไหวยังเหนื่อยตอนนี้เพิ่งมาถึงหมู่บ้านก่อนอัปเปอร์ปิซังนะซึ่งอัปเปอร์ปิซังอาจจะต้องเดินไปอีกชั่วโมง2 ชั่วโมงแต่ตอนนี้เท้าแบบปวดหนักเลยเจอแต่หินมาเยอะเดี๋ยวพักสักชั่วโมงกว่าแล้วค่อยเดินทางต่อผมยังจำได้ว่าเป้20 กิโลนี้ไม่ใช่ปัญหาในครั้งก่อนกล้ามเนื้อขาที่หายไปเกือบจะทั้งหมดเพราะต้องนั่งนอนมาหลายเดือนจะเริ่มส่งสัญญาณบางอย่างให้กับร่างกายของตัวเองแล้วน่าสนใจที่การเดินทางครั้งนี้จะกลายเป็นการเดินทางเพื่อล่าตัวตนของตัวเองในอดีตและกล้ามเนื้อที่หายไปก็คงจะกลับมาอีกครั้งเมื่อเราเดินทางไปถึงยังยอดเขาโอ้โห big bag how many kilo you know maybe more than 25 including these oh maybe oh you very strong yeah and this is a very beautiful lake Dikar Pokuri is means lake yeah it's a beautiful lake yeah it's good yeah yeah nice high five ผมหากำลังใจจากลูกหาบที่ได้พบในระหว่างทางยังไงซะชาวเนปาลที่เป็นลูกหาบมืออาชีพก็ยังต้องแบกกระเป๋าที่หนักเกินกว่า25 กิโลกรัมขึ้นไปอย่างน้อยในเวลานี้ผมก็ไม่ต้องมาแบกกระเป๋าหนักเท่าพวกเขาและจริงๆแล้วถ้าสังเกตให้ดีในช่วงเวลานี้ก็เริ่มพบเห็นเทือกเขาสีขาวในเส้นทางและบรรยากาศของทะเลสาบที่ฉาบไปด้วยแสงแดดซึ่งก็เป็นสิ่งดีๆที่เส้นทางพอจะมอบให้เราได้ถ้าเรายังพอจะมีกำลังที่จะมองเส้นทางอยู่ตอนนี้เรามาถึงที่ Upper Pisang เรียบร้อยคือถ้าเราไป Lower Pisang นี่ก็จะอยู่ข้างล่างนะจะเป็นเมืองที่อยู่ข้างล่างก็จะว่าขึ้นมา Upper ก่อนจะได้ไม่ต้องเดินขึ้นในวันพรุ่งนี้เยอะหา Guest House เพื่อพักแล้วในคืนนี้ช่วง 3-4 โมงนะเมื่อยสุดๆมาถึงที่ Sweet Home you have a Wi-Fi hot water I want a 2 blanket yeah just blanket oh, okay thank you มันเมื่อยนักห้องกี่บาทแล้วก็ไม่ถามแล้วนะ
ก็ราวๆ200-300 รูปีแหละแต่ว่าสุดท้ายแล้วเราสั่งอาหารเขาอะเขาก็คิดเราไม่แพงแต่อาหารแพงปวดขาไปหมดแน่ใจว่ายังไงเหมือนกันแต่ตอนเนี้ยเลือดกำเดาออกหรือว่ามันอาจจะสูงก็ปกติมั้งคืออยู่ดีๆก็พอมาถึงที่พักก็เลือดกำเดาไหลออกมาแบบประมาณหนึ่งนะความจริงถ้าเอาเลือดตามแบบแปะหน้าผากก็เป็นแบบชาวเนปาลคือผมไม่รู้ว่าตัวเองเป็นอะไรหรือเปล่าแต่ถ้าให้พูดให้ถูกผมคงไม่อยากจะรู้ด้วยซ้ำว่าตัวเองเป็นอะไรไม่นานมานี้ผมเคยอยู่ใกล้กับความตายซึ่งนั่นก็เป็นช่วงเวลาที่ผมไม่ได้เสียดายที่ทำอะไรลงไปสิ่งที่น่ากลัวมากกว่านั้นคงจะเป็นความเสียดายที่ไม่ได้ลงมือทำอะไรสักอย่างมากกว่าและถึงแม้หายนะที่ผมเคยพบมันจะน่ากลัวขนาดไหนที่แน่ๆมันไม่ได้หน้าตาแบบวันนี้ที่ผมกำลังได้พบเจอได้เวลาไปต่อในยามเช้า 8 โมงซึ่งเรากำลังจะไปที่หมู่บ้านฮุมดีน่าจะอ่านถูกนะฮะแล้วก็ไม่รู้ว่าเป็นทางแยกไหนเหมือนกันเพราะว่ามันมีทางแยกไป2 ทางนะอีกทางหนึ่งเป็นขึ้นเขาแต่เราไม่ได้จะไปทางนั้นเราจะตรงเข้าสู่มานังไม่อยากเดินเสียแรงเปล่านะเราก็ต้องหาชาวบ้านที่แบบคอยถามเขาได้ว่าจะไปหมู่บ้านในทางไหนนามัสเตฮุมดีที่สวยโอเค thank you เราอยู่ที่ความสูง 3,300 เมตรจากระดับน้ำทะเลเป็นจุดสตาร์ทของอาการ AMS หรือที่เรียกกันง่ายๆว่าโรคแพ้ความสูงจากจุดนี้ไปจะเริ่มต้องมีคนเดินลงถ้ารู้สึกว่าเกิดอาการนี้ขึ้นกับตัวเองนี่คืออาการที่ไม่มีความแฟร์กับใครทั้งสิ้นเพราะไม่ว่าคุณจะร่างกายแข็งแรงมากขนาดไหนหรือฝึกซ้อมทุกอย่างมาอย่างดีถ้าเรารีบเดินมากเกินไปหรือประมาทไม่ดูแลตัวเองให้ดีในระหว่างทางก็อาจจะทำให้เราค่อยๆรู้สึกปวดหัวและตามมาด้วยอาการ AMS ได้และถ้าโชคร้ายจริงๆถึงเราจะดูแลตัวเองดีในเส้นทางขนาดไหนก็ยังมีโอกาสที่จะเกิด AMS ได้อยู่ดีนั่นคือสิ่งที่เราไม่สามารถหาความแฟร์กับการขึ้นภูเขาสูงได้หลายคนคงเคยผ่านตามมาบ้างกับอาการปวดหัวและหายใจไม่เต็มปอดนั่นคือหายนะที่นักเดินทางต้องเดินทางกลับทันทีไม่ว่าจะทางเฮลิคอปเตอร์หรือใครสักคนที่ต้องพาลงไปเหนื่อยสุดๆนี่เดินมาตั้งไกล4 ชั่วโมงยังไม่ถึงหมู่บ้านแรกเลยเป็นวันที่น่าจะเดินนานที่สุดแล้วยังไม่เจอหมู่บ้านโอ้สุดๆในวันนี้เป็นการเดินทางที่ผมจะต้องไปให้ถึงหมู่บ้านมานังหมู่บ้านที่ใหญ่ที่สุดในเส้นทางจุดพักเบรกสำหรับการขึ้นไปยังโทรองราพาสจุดที่สูงที่สุดในเส้นทาง Good. Local mushroom. This is the local mushroom. Local mushroom. Oh, very good. ผมไม่ค่อยเห็นคนที่มาคนเดียวในเส้นทางมากนักแต่ก็ใช่ว่าจะไม่มีเลยชาวเอเชียในเส้นทางดูจะมีไม่ถึง 20% ถ้าเทียบกับคนยุโรปที่มองเห็นได้ทั่วไปในเส้นทางการเดินทางระยะไกลทำให้เราเจอนักท่องเที่ยวหน้าเดิมๆเดินสวนกันไปมาจนจำหน้ากันได้ที่อาจจะพบตั้งแต่เบซิซาฮาหมู่บ้านแรกจนมาเจอกันอีกครั้งที่ทางเข้าของหมู่บ้านมานังก็เป็นความสัมพันธ์ที่แปลกที่เราคงจะต้องเจอกันแบบนี้ไปอีกหลายวันและเดินมาได้สักพักใหญ่ๆผมก็มาถึงยังทางเข้าของหมู่บ้านมานังหมู่บ้านที่จะดูคึกคักไปด้วยนักท่องเที่ยวแต่สำหรับผมวันนี้ที่เดินไม่ค่อยได้พักเท่าไหร่
ก็รู้สึกว่าตัวเองจะไม่มีสภาพดีเท่าไหร่นักกว่า 7-8 ชั่วโมงที่ต้องเดินมาให้ถึงหมู่บ้านมานังก็ทำเอาผมทั้งเวียนหัวและขาลากเล็กน้อยและสิ่งแรกที่ผมจำเป็นต้องหาก็คงจะเป็นที่พักดีๆในหมู่บ้านที่ใหญ่แบบนี้เพราะเราต้องนอนที่นี่ถึง2 คืนมาที่พักที่มานังเราก็มาที่โรงแรมอะไรสักอย่างแต่ว่าวิวข้างหลังสวยมากก็เลยคิดว่าจะนอนที่นี่แต่ถามเขาก่อนว่าราคาอะไรยังไงโอเคไหมก็500 รูปีแต่ถือว่าหรูมากที่นี่this have a hot water in shower okay 2 blanket tonight very cold โอ้โหห้องน้ำหรูหราโอเค thank you โอเค I rest today Today, okay, no yeah problem. okay Yeah, take. thank you Welcome. โอ้ถือว่าเป็นโรงแรมที่ประเสริฐมากปกติเราก็นอนคืนละ200-300นะแต่ว่า200-300 รูปีนะแต่ว่าที่เนี่ย500แล้วคือมีห้องน้ำในตัวมีน้ำร้อนแล้วแบบชักโครกแบบเงามันวาวที่ไม่ได้เห็นมานานที่มานังเป็นหมู่บ้านที่เราควรจะพักถึง2 คืนสำหรับปรับสภาพร่างกายให้ชินกับความสูง 3,000 กว่าซะก่อนเพราะปลายทางที่เราตั้งใจจะเดินทางไปนั้นก็มีความสูงถึง 5,416 เมตรจากระดับน้ำทะเลนักท่องเที่ยวส่วนมากจึงมักจะพักที่มานัง2 คืนเพื่อให้ร่างกายปรับตัวให้คุ้นชินก่อนได้พบกับศึกหนักและในค่ำคืนที่โรงแรมในหมู่บ้านที่ผมพักก็มีเสียงเด็กๆและชาวบ้านออกมาร้องรำทำเพลงซึ่งผมก็ไม่แน่ใจว่านี่เป็นประเพณีแบบไหนแต่พอดูไปแล้วทุกคนก็ดูที่จะมีความสุขกันพอๆกับนักท่องเที่ยวที่มายืนเฝ้ามองอยู่ไม่ห่างไม่มีใครรู้ว่าเราจะสามารถอยู่ที่ไหนได้บนโลกถ้าสิ่งนั้นยังไม่เคยเกิดขึ้นผมพาตัวเองเดินลอดเทือกเขาหิมาลัยจนมาถึงหมู่บ้านมานังและในวันนี้จะเป็นวันที่ผมได้เดินสำรวจหมู่บ้านมากกว่าที่จะแค่เดินผ่านไปเหมือนที่ผ่านมาผมเห็นป้ายแปะตามหาคนหายตลอดเส้นทางดูเหมือนว่าจะมีนักท่องเที่ยวที่เดินทางมาลำพังสูญหายไปในเส้นทางและก็ไม่มีคนพบอีกซึ่งจริงๆแล้วในไม่กี่อาทิตย์กับช่วงเวลาที่ผมมาที่นี่ก็มีคนไทยขึ้นมาเสียชีวิตในเส้นทางซึ่งเป็นเรื่องที่น่ากลัวและน่าเศร้าสำหรับการเดินทางเข้าสู่เส้นทางลักษณะนี้และจากสิ่งที่ผมได้รู้มาทั้งหมดก็ทำให้ผมต้องคิดและเซฟตัวเองให้ได้มากที่สุดภายในวัดของหมู่บ้านเงียบสงบห่างไกลจากผู้คนผมอยู่ที่นี่กับอากาศหนาวเพียงลำพังพร้อมกับความคิดที่เริ่มตระหนักได้ว่าขาซ้ายของตัวเองเริ่มอักเสบจนยกขึ้นยากเมื่อต้องแบกกระเป๋าที่มีน้ำหนัก19 กิโลกรัมพร้อมไปกับน้ำดื่มอีก1 กิโลที่ต้องยัดลงไปในกระเป๋ารวมน้ำหนักทั้งหมดจนกลายเป็น20 กิโลกรัมผมลองไปโรงพยาบาลในหมู่บ้านซึ่งหลังจากเขาเห็นอาการของผมชาวบ้านก็แนะนำให้ผมพักที่มานังอีกหลายๆคืนก่อนเพื่อที่จะให้ขาเราอยู่ในสภาพที่ดีที่สุดแต่ผมก็รู้สึกว่านั่นเป็นความคิดที่เป็นไปได้ค่อนข้างจะยากผมคิดว่าน่าจะมีทางเลือกที่ดีกว่านั้นถ้าเราหาทางที่เหมาะสมกับตัวเองจริงๆแล้วถ้าคิดให้ดีปัญหาทั้งหมดน่าจะอยู่ที่กระเป๋าผมมักจะใช้ขาซ้ายในการเทคตัวเวลาขึ้นภูเขาเพราะไม่อยากให้ขาขวาที่เคยหักต้องทำงานหนักและการใช้ขาซ้ายแบกกระเป๋าอีก20 กิโลเป็นเวลานานๆก็ส่งผลทำให้ขาเราอักเสบจนได้แต่วันนี้ที่ผมได้เดินเล่นมาทะเลสาบที่เหือดแห้งของหมู่บ้านผมก็รู้สึกสบายและอิสระเมื่อแบกเป้เล็กๆที่มีน้ำหนักไม่เกิน 2-3 กิโลกรัมนั่นเป็นจุดเปลี่ยนที่ผมเริ่มคิดอะไรดีๆขึ้นมาได้และเย็นวันนั้นก็เป็นวันที่ผมเดินเข้าไปหาชาวบ้านในหมู่บ้านเพื่อทำสิ่งที่คิดว่าจะเป็นทางออกของผมในการเดินทางวันพรุ่งนี้ตอนนี้ก็มีพี่ลูกหาบเขาก็มาช่วยเราแบกกระเป๋าแล้วHello, namaste. Namaste. You are porter. Yeah, I am porter. Oh, okay. My bag is 17 kilo. พี่เขาแบกดู It's good. Okay. Okay. Let's go. Let's go. ก็พี่ลูกหาบเขาก็ถามว่า
เราเช็คโพสต์หรือยังแต่ว่าเราเช็คโพสต์เรียบร้อยแล้วเมื่อวานยิ่งเก็บเงินไว้เยอะๆเนี่ยมันก็มีประโยชน์ตอนแบบนี้นะช่วยเราได้ในยามวิกฤตthis way to โคลองลา Orongla. นี่เป็นบรรยากาศของคนมีกรรมที่เหมือนได้ขึ้นสวรรค์ที่พอได้ถ่ายน้ำหนักออกจากตัวเอง17กิโลก็เดินขึ้นเขาได้ฉิวแบบที่ตัวเบาเหมือนกับถูกฝึกที่วัดเส้าหลินมาเป็น10 ปีคือเป้เราเนี่ยหนักอยู่ที่19กิโลในตอนแรกแต่ว่าเราก็แบ่งออกมา2กิโลพี่เขาก็ช่วยเราแบก17กิโลซึ่งถือว่าสบายมากสำหรับลูกหาบนะปกติเขาจะมัดรวมกัน 2-3 ใบอะไรเงี้ย25กิโล30กิโลแต่นี้ด้วยเป้เราไม่หนักเราก็ได้ราคาถูกเมื่อวานก็ต่อราคามาค่อนข้างเอาเรื่องอยู่ ว่าจะให้พักอยู่หลายๆวันที่นี่เพื่อรอขาก็คงเงินคงต่างกันไม่มากกับจ้างลูกหาบขึ้นไปแล้วได้ไปกันเลยเดี๋ยวว่าเป็นวันที่ตัดสินใจได้ดีอีกวัน Sorry what's your name again Said me. Said me Yeah. Said me Said me. Yeah. ผมไม่รู้ว่าจะออกเสียงชื่อพี่เขายังไงจริงๆแล้วพอถามไปถามมาก็ลืมไปแล้วด้วยซ้ำว่าพี่แกชื่ออะไรแต่ดูจากลุคและสไตล์ที่เข้มๆแบบนาเชผมก็เลยคิดว่าจะเรียกแกว่านาเชไปเลยดีกว่าตอนแรกนาเชยังเดินไม่เร็วขนาดนี้นะก็นึกว่าเจอกระเป๋าเราไปก็คงสภาพเดียวกับเราอยู่ดีแกก็เดินแบบหายไปเลยคงดีใจเจอหมู่บ้านแวะพักสักหน่อยวิวสวยมากระหว่างทางคือเราเข้ามาที่หมู่บ้านกันซังกระเป๋าผมเนี่ยวางทิ้งไว้อยู่นะซึ่งนาเชหายไปแล้ว Where is นาเช ทิ้งผมไว้คนเดียวเจอนาเชแล้วตอนนี้ You strong man strong Look me for view. อ๋อโอเค Picture. this Just. this place have a food Yeah. yeah okay I go up there เชแกเป็นคนยิ้มประหยัดนะประหยัดผมรู้สึกว่าตัวเองได้ชมวิวมากขึ้นหลังจากผ่านเรื่องยากๆทุกอย่างไปได้ซึ่งจริงๆแล้วถ้ามองให้ดีทิวทัศน์ก็ดูเปลี่ยนไปจากช่วงแรกอยู่มากภูเขาหิมะที่เราเคยเห็นไกลๆทั้งหมดเริ่มเข้ามาใกล้ตัวเรามากขึ้นภาพความยิ่งใหญ่ของเทือกเขาหิมาลัยทำให้ผมรู้สึกเข้าใกล้สิ่งที่รอคอยอย่างบอกไม่ถูกได้เวลาไปต่อแล้วก็ออกจากหมู่บ้านกันซังพอเราห่างประเทศมาหลายๆวันนี้เราก็รู้สึกแบบว่ามันออกมาเกินอาทิตย์แล้วไงมันก็จะมีความแบบเหมือนมโนจิตเรามันจะเริ่มปรุงแต่งว่าขึ้นมาตามหมู่บ้านก็จะมีคนเรียกว่าอ้าวไอ้หนูมากินกบกระเทียมไหมอะไรต้มขาเป็ดเลยก็ได้คือมันอยากอาหารไทยแต่ว่ามันเป็นไปไม่ได้ก็เลยต้องตามนั้นตามหน้าเชไปหิวอาหารไทยสุขภาพจิตที่ดีขึ้นและการหายใจที่ยังเป็นปกติผมอยู่ในช่วงเวลาที่หายห่วงและการได้มีลูกหาบก็เหมือนได้เพื่อนร่วมทางไปไกลๆผมเริ่มพบเห็นม้าขนของมากขึ้นมีป้ายบริการให้เราสามารถขี่ม้าได้ในเส้นทางซึ่งก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งในเส้นทางช่วงท้ายพักเหนื่อยสักแป๊บนาเชเดินเก่งมาก
สียงกีตาร์และเสียงฮัมเพลงลอยฟุ้งเมื่อผ่านมายังหมู่บ้านริมทางเส้นทางเริ่มเข้าสู่ช่วงความสูง 4,000 เมตรจากระดับน้ำทะเลเราจะไม่ขยับตัวเร็วเกินถ้าไม่จำเป็นและคอยจิบน้ำทุกครั้งเมื่อมีโอกาสผมรู้สึกว่าจะผ่านจุดนี้ไปได้ไม่ยากนักเพราะการอยู่ที่มานัง2 คืนเพื่อปรับระดับจะทำให้เรามีความเสี่ยงน้อยลงที่จะเกิดภาวะแพ้ความสูงซึ่งนักท่องเที่ยวกลุ่มอื่นๆที่ได้เดินและพบเห็นกันมาในตลอดเส้นทางบางคนก็เริ่มมีอาการจนต้องทยอยกลับลงไปเหลือไว้เพียงคนที่ยังสามารถเดินไปต่อได้โอเคมาถึงแรดเดอร์แล้วเหนื่อยเราอยู่ความสูงเหนือระดับน้ำทะเลตอนนี้อยู่ที่ 4,200 นะทำให้เราเหนื่อยง่ายแต่ก็พอไหวอยู่เราไม่ต้องแบกเป้ชุดใหญ่เองน่าเชยก็หล่อเลย Sorry yeah. Do we let have a Wi-Fi? No Wi-Fi. No Wi-Fi. All hotel is not Wi-Fi. อ๋อโอเคก็ให้ Wi-Fi จนจบห้องพักเยอะมากมี Yeah. โอเคโอเคyou have a 2 blanket Yeah, maybe after dinner. โอเค thank you So got it 3 good. โอ้โหเตียงดูดีเชียวนี่นะเชยเอาเป่ามาให้แล้วขนาดไม่ได้แบกเป้หมดยังเหนื่อยขนาดนี้สุดๆวันนี้เราก็มาถึงตอนช่วงเกือบบ่าย 2ไม่มีสัญญาณ Wi-Fi ไม่มีอะไรแล้วแล้วก็จนไปถึงยอดเลยนอนไวหน่อยหนาวมากวันนี้จะเป็นวันสุดท้ายที่เราจะได้อาบนะเพราะว่าพรุ่งนี้ขึ้นไปที่ไฮแคมป์ก็จะอาบไม่ได้แล้วเพราะว่ามันสูงมากแล้วก็น้ำจะกลายเป็นน้ำแข็งหมดแล้วเฮ้ยหนาวการได้ร่วมวงกับกลุ่มลูกหาบถือเป็นโบนัสแทร็กกับคนที่เพิ่งคิดจะมีลูกหาบกับเขานี่คือจุดที่ผมไม่เคยได้มีโอกาสเข้ามาเพราะไม่ได้อยู่ในความคิดตั้งต้นการได้ออกนอกกรอบที่ไม่รู้ว่าตัวเองได้สร้างขึ้นมาตอนไหนพาให้ผมได้เข้ามาสู่ในบรรยากาศที่ตัวเองได้กุญแจเข้ามาอย่างไม่รู้ตัวตอนนี้อากาศหนาวมากเพราะว่าเราขึ้นมายังจุดที่สูงกว่าระดับน้ำทะเลตั้ง 4,200 เมตรแล้วซึ่งก็ผ่านอะไรมาเยอะพอสมควรเพราะว่าขาเราเนี่ยข้างซ้ายเนี่ยรับภาระหนักมากเพราะว่าเราก็เพิ่งขาหักมาแล้วข้างขวาแล้วมันเพิ่งต่อได้ไม่นานอาจจะแบบเพิ่งจะ7 เดือนครึ่งอะไรเงี้ยด้วยความที่เราก็กังวลแล้วก็แยงกลัวไม่อยากจะใช้งานมันหนักเดี๋ยวอยู่ดีๆมันเป็นอะไรขึ้นมาเราก็เหมือนจะเผลอใช้ขาซ้ายอย่างเต็มกำลังอยู่ตลอดเวลาเทคตัวขึ้นซึ่งมันเป็นสิ่งที่เราแบบไม่ได้คาดคิดมาก่อนว่าจะต้องมาเจอกับมุมที่ทำให้ขาซ้ายเราอักเสบแทนเพราะว่ามันใช้งานหนักไปเหมือนเราไปถนอมข้างขวาจนข้างซ้ายเราแย่ซึ่งก็ต้องบอกว่าช่วงที่เราพักขาหักอยู่เนี่ยขาข้างซ้ายมันก็ไม่ได้ออกกำลังกายด้วยทีนี้มันก็เลยกลายเป็นว่ามันก็ไม่ได้แข็งแรงเหมือนตอนแรกที่เราเคยเป็นแต่ว่าก่อนมาเราก็มีการสควอตมีการทำอะไรให้ได้มากที่สุดอะที่ในเวลาอันน้อยนิดของเรานะแต่มันยังไม่พอมันไม่ได้
ไม่พอสำหรับหิมาลัย ซึ่งอาจจะพอสำหรับไปขึ้นสันดอกบัวอะไรอย่างนี้ก็อาจจะพออยู่แต่ว่าหิมาลัยเราใช้เวลาหลายวันแล้วยิ่งเราซ้ำวันแรกมาแล้วเรารู้สึกว่ามันอักเสบมันเจ็บแต่เราคิดว่าไม่เป็นไรเดี๋ยววันรุ่งขึ้นเราค่อยๆใช้ขาข้างขวาเยอะขึ้นแต่มันกลับไม่เป็นอย่างนั้นนะมันก็เหมือนซ้ำไปเรื่อยๆซ้ำไปเรื่อยๆพอหลายวันเข้ามันก็รู้ผลแล้วจนเราแบบถ้าเป็นแบบนี้ไม่น่าจะไปต่อได้มันไม่ใช่อะไรที่มันง่ายเกินขนาดนั้นสุดท้ายเราก็เลยคิดแผนได้หลังจากขึ้นไปปรึกษาหมอคนที่เขาจ่ายยาข้างบนว่าขาเราประมาณนี้นะอะไรเงี้ยเขาก็บอกเราว่าเราพักอยู่ที่มานังสักวีคนึงก็ได้ขาเราหายหรืออะไรเงี้ยแล้วเราค่อยขึ้นซึ่งความจริงแล้วมันก็ต้องเสียเงินเยอะพอสมควรที่เราจะต้องอยู่ที่เมืองนั้นกินอาหาร3 มื้อนอนโรงแรมอะไรเงี้ยพอเรามาคำนวณเงินแล้วก็แบบโอ้โหแล้วตั๋วเครื่องบินที่ต้องเลื่อนไปอีกแล้วก็ตั๋วเครื่องบินก็ไม่ใช่ถูกๆทีนี้เราก็เลยคิดไปคิดมาโอ้โหเราสามารถไปพรุ่งนี้ได้เลยเนี่ยแต่เราต้องมีคนช่วยแบกกระเป๋าแล้วล่ะต้องช่วยแบ่งเบาภาระเราแล้วเราจะมารอเพื่อแบกขึ้นมาเองมันไม่ใช่เรื่องแล้วเพราะว่าเราก็ต้องถามตัวเองนะว่าเรามาที่นี่ทำไมเหมือนกันตอนแรกเรามาที่นี่เราก็ถามตัวเองว่าเฮ้ยเราต้องการเป็นอะไรเป็นผู้พิชิตหรือเป็นคนแข็งแกร่งหรืออะไรกันแน่คือทั้งหมดที่พูดมามันไม่ใช่เลยมันมีแค่คำเดียวที่เรานึกออกที่เรามาที่นี่คือเราต้องการผจญภัยอยากสนุกแล้วก็เอนจอยมีความสุขกับมันฉะนั้นมันไม่มีอะไรต้องพิสูจน์มันมีแค่สิ่งที่เราอยากจะค้นหาในมุมของเราเท่านั้นเองมันก็เลยตอบตกลงตัวเองทันทีว่าเราจะลองเดินหาลูกหาบกันในหมู่บ้านมานังดูซึ่งก็ไม่ได้หายากต่อราคากันไปต่อราคากันมาสุดท้ายก็ได้ราคาที่พอใจแล้วก็ขึ้นมาจนถึงจุดนี้ได้ซึ่งก็อีก2 วันผมคิดว่าตัวเองก็จะไปถึงโทลังลาพาสที่มีความสูงกว่าระดับน้ำทะเล 5,416 เมตรซึ่งสูงมากๆลักษณะเดียวกับเอเวอเรสต์เบสแคมป์แหละก็น่าจะเป็นไปดังหวังผู้คนมักจะรู้สึกโกรธหรือไม่พอใจถ้าได้เห็นการกระทำของใครสักคนที่ตัวเองไม่เข้าใจบางครั้งอาจจะตามมาด้วยคำว่าห่วงใยภาพคนเดินขึ้นภูเขาหิมะในเส้นทางอันตรายที่อาจจะเอาชีวิตของพวกเขาไปทิ้งได้จำต้องผ่านทัศนคติของหลายคนที่ยังไม่เข้าใจอาจเป็นเพราะบางคนใช้ชีวิตโดยมีความกลัวเป็นตัวตั้งจนเหลือแค่การกระทำที่ปลอดภัยไว้เสพสมในชีวิตภาพของคนอื่นที่ปนมากับความกลัวของตัวเองเป็นสิ่งที่ทำให้หลายคนต้องตั้งคำถามว่ามันคุ้มค่าพอที่จะเอาชีวิตไปเสี่ยงหรือเปล่า เช้าวันใหม่หนาวมากขนาดแดดออกแล้วยังแบบว่าเดินไปสั่นไปต้องรอให้เราแบบโตอุ่นขึ้นก่อนไปหมดแล้วสละเริ่มอุ่นขึ้นมาแล้วล้อกันตามสันเขาไปวันนี้เราจะขึ้นไปที่ไฮแคมป์ที่สูงที่สุดในเส้นทางของอานาปูรณะแล้วนะเส้นทางเริ่มพาให้เราได้เหยียบย่ำไปบนหิมะให้บรรยากาศคล้ายเข้าสู่สวนหย่อมของภูเขาหิมะ It's a landslide, Alia. Oh. Cannot stop walk. And first? Yeah. Me, you? Together. Okay. น่ากลัวอยู่นะหินที่จะล่วงลงไปหรือว่าเราก็ไม่รู้ว่าหินจะล่วงลงมาหรือเปล่า
ส้นทางที่อันตรายพอสมควรเลยนะน่าเชดูเฉยๆอ่ะ โอ้ยแดดบนนี้เหมือนเราอยู่บนหลังคาของโลกข้างบนเนี่ยเป็นหิมะหมดละความจริงว่าไม่ได้แบบว่าอยากเจอหิมะแล้วนะเคยเจอแล้วรู้ว่ามันไม่โรแมนติกอ่ะ รู้ว่ามันหนาวแต่ก็สวยไปอีกแบบคงอีกไม่นานเกินรอที่ผมจะไปถึงโทรองราพาสสภาพร่างกายของตัวเองที่ดูเหมือนจะต้านทานความสูงได้และขาที่ไม่มีปัญหาอะไรตามมาอีกได้เข้ามาพักเบรกกันที่หมู่บ้านแรกของวันนี้ความสูงคัดให้ผู้คนเริ่มที่จะมีจำนวนน้อยลงในเส้นทางแคมป์ต่อไปนี้มีชื่อว่าไฮแคมป์ซึ่งเป็นแคมป์ที่สูงที่สุดในเส้นทางนี้แล้วล่ะซึ่งก็คงจะหนาวมากเหมือนกันแต่ว่าจริงๆผมอยากได้แบบกะเพราหรือว่าลาบอะไรเงี้ยอยู่บนยอดมันจะดีกว่าแบบว่าขึ้นไปถ่ายรูปกับป้าย มันจะดีมากผมคิดว่าภาวะขาดอาหารไทยเริ่มจะเข้าแทรกเมื่อต้องเหนื่อยและได้กินอาหารแค่แป้งกับผักเป็นส่วนมากแต่เราก็ต้องกินให้ได้มากที่สุดเพื่อใช้เป็นเชื้อเพลิงในการเดินเป็นการตากผ้าที่สะใจที่สุดคือเวลามีแดดเนี่ยแดดมันก็เปรี้ยงๆนะแต่ว่าตอนกลางคืนมันจะกลายเป็นน้ำแข็งหมดฉะนั้นเขาก็เวลาตากไม่มากเลยต้องไปกองกันตรงนั้นนะเส้นทางการเข้าสู่ไฮแคมป์เริ่มมีลมแรงและอากาศที่แห้งมากขึ้นไม่นานก็ต้องกลับมารู้สึกคอแห้งผากทุกๆ10 นาทีข้างบนนี้จึงหายใจยากขึ้นเล็กน้อยเพราะออกซิเจนที่ต่ำลงไปตามความสูงผมไม่แปลกใจที่หลายคนจะมีอาการแย่ลงจนไม่สามารถขึ้นต่อมายังจุดนี้ได้ซึ่งบางครั้งอาจไม่ใช่เรื่องของความเก่งด้วยซ้ำเพราะอาการนี้จะทำการสุ่มเราแบบไม่ไว้หน้าแต่นั่นก็ไม่นับลูกหาบชาวเนปาลที่ขึ้นลงที่นี่อยู่ทุกวันแล้วเราก็มาถึงไฮแคมป์จนได้ในช่วงเวลาก่อนบ่ายคลายเครียดเหนื่อยมากแต่ก็ดีใจนะที่วันนี้จะเป็นแคมป์สุดท้ายแล้วเดินทางกันยาวนานที่ไม่เคยง่ายนี่เป็นแคมป์แรกที่ผมเริ่มได้กลิ่นฉี่ลอยมาในอากาศซึ่งจากสถานที่และสถานการณ์ก็พอจะมองออกว่าห้องน้ำอันน้อยนิดน่าจะเป็นน้ำแข็งไปบ้างแล้วผู้คนเลยเริ่มฉี่กันตามหิมะริมทางแคมป์ที่ตั้งอยู่บนจุดเยือกแข็งยากต่อการดำรงชีวิตในวันนี้ไม่มีที่นอนมากพอสำหรับทุกคนด้วยซ้ำมาถึงทันทีไฮแคมป์Namaste. Only chair? Yeah. Okay. Downstairs, room number 36. Room number 36. Yeah, we will take you down here. Okay, thank you. Okay. วันนี้ไม่มีซิงเกิลรูมมีแต่นอนรวมอย่างเดียวครับได้เลยวันสุดท้ายแล้วนี่ผมว่าจะเกิดการสั่งน้ำมูกกันช่วงค่ำคืนทั้งคืนเวลานอนรวมบนอากาศอย่างเงี้ย Already finished too? แดดแรงสุดๆตามน้าเชฟโอเคมาถึงแชร์รูมถือว่าเป็นห้องรวมที่ปาณีเพราะมีแค่2 เตียงเห็นว่ามีห้องอื่นๆเนี่ยก็จะ 4-5 เตียงกันโอเคถ้านอนกับเมื่อกี้พี่ฝรั่งคนหนึ่งรู้ว่าชื่ออะไรเหมือนกันนะไม่คุยโอ้ยปวดหัวสูงแดดร้อนคือแดดไม่ได้ร้อนแดดมันแบบทำให้แบบปวดตาไปหมดอะทุกอย่างมันทำลายล้าง
ยังมียอดเขาที่ตั้งอยู่จุดของไฮแคมป์เรามีเวลามากพอสำหรับการเดินขึ้นไปบนยอดเพื่อชมทิวทัศน์ในช่วงเวลาที่ฟ้าเปิดแสงแดดที่ลงมาอย่างเต็มที่สะท้อนกับพื้นที่เป็นหิมะสีขาวทำให้ทุกอย่างสว่างเหมือนกับว่าเราอยู่ในห้องสตูดิโอที่เปิดไฟทั่วห้องการถอดแว่นกันแดดไม่ควรเกิน5 นาทีเพราะบางครั้งที่ผมลืมใส่แว่นรู้ตัวอีกทีก็มองภาพเป็นภาพสะท้อนไปหมดนี่คือบรรยากาศที่หนาวเย็นแต่เรากลับเมาแดดเอาได้ง่ายๆความสูงของเนินเขาที่ไม่ได้มากมายเล่นเอาเหนื่อยหอบในสภาพอากาศที่มีออกซิเจนน้อยข้างบนนี้ไม่มีเสียงเพลงนอกจากเสียงลมที่ดูเหมือนจะเข้ากับภูเขาที่อยู่ตรงหน้าผมไม่เคยได้รับความรู้สึกแบบนี้มาก่อนซึ่งมันไม่ใช่ความรู้สึกของผู้พิชิตแต่อย่างใดแต่มันคือความรู้สึกของการผูกพันกับอะไรสักอย่างที่ผมนึกถึงอยู่มาตลอดหลายเดือนความตั้งใจจะขึ้นมาบนยอดของหิมาลัยในปีนี้เริ่มต้นขึ้นตั้งแต่ต้นปีแต่ท้ายที่สุดก็ต้องติดอุปสรรคบางอย่างที่ทำให้เราไม่สามารถไปต่อได้จนต้องกลับบ้านไปพร้อมกับความสับสนและอุปสรรคที่2ก็บอกว่าเราไม่น่าจะกลับมาที่นี่อีกได้เพราะสภาพร่างกายแต่สุดท้ายแล้วในปลายปีผมก็กลับมาที่นี่อีกครั้งจนได้มันไม่มีอะไรยากเท่ากับการทำตามคำสัญญาของตัวเองที่ในวันนี้ผมได้มองออกไปอย่างปลอดโปร่งด้วยสายตาของตัวเองความหนาวที่น่าจะมากที่สุดตั้งแต่เคยได้พบมาในชีวิตบะหมี่เกาหลีรสเผ็ดช่วยทำให้ช่วงเวลานั้นดีขึ้นอย่างไม่น่าเชื่อนี่คือสภาพอากาศที่เข้าสู่การติดลบบอกตามตรงผมไม่รู้ว่าคืนนี้ตัวผมเองจะนอนหลับลงไปได้ยังไง แต่สุดท้ายแล้วเสียงของดิลิฟเพื่อนร่วมห้องก็ทำให้ผมตาสว่าง Then take off your clothes. It will be more warm like this. Like you? Yes, take off everything. Leave socks, gloves, and hat. Only boxers. Only boxer? Yes, this is the best. Whoa. And then you will be the most warm. I try. You try. I am only with boxers, and I'm very warm. Yeah? Yeah. Okay. I have a 4 pan. 4 pan? Yeah. 4 pan. What why no pan, no shirt? Warm? Because if you put jacket, so the blanket don't work. Oh. So no pants, no shirt, the blanket works the best. Oh. You want blanket? 1 blanket. Okay. Okay, enough. I pay 100 rupee. 2 blanket. Yes. And now we are 4,900 altitude. Very cold outside. All snow. Oh. And 1 blanket is enough. Okay. Okay. And shirt? No shirt? No shirt. This okay? This okay. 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 Ooh. Very cold outside the blanket. Yeah. Sure? Yeah, I'm sure. I'm sure. I'm doing the same. Oh, same. Same. Oh. Okay. Okay. Oh. Yeah, warm. Warm? Yeah. I told you. Oh.
วันนี้เราตื่นกันแต่ตี 4แล้วก็เพื่อที่จะมาห้องอาหารตอนตี 4:30เพราะว่าหลายๆคนเนี่ยเขาจะต้องรีบเดินขึ้นไปก่อนเพราะว่าตอนช่วงบ่ายๆหรือว่าถ้าเราไปสายเกินข้างบนจะลมแรงพอสมควรฉะนั้นเราเลยต้องตื่นกันมาแต่เช้ามืดที่แบบว่าอากาศหนาวมากตอนนี้ก็รอกินอาหารเช้าเสร็จแล้วก็มูฟขึ้นซึ่งยังงงเหมือนกันว่าต้องยังไงเพราะว่าต้องใช้ไฟฉายเนี่ยเดินตามทางการเริ่มเดินที่เช้ามาวันนี้ออกเดินตอนตี 5ขึ้นยอดโทลองลาพาสยอดที่เรารอคอยตามน้าเชไปให้ผู้ที่ไม่มีไฟฉายสุดคนจริงๆผมผ่านค่ำคืนอันหนาวเย็นมาได้เพราะดิลิฟเพื่อนร่วมห้องชาวอิสราเอลที่ดูเหมือนว่าในเช้าวันนี้เขาจะเดินล่วงหน้าไปก่อนแล้วจริงๆแล้วผมได้พบกับดิลิฟตั้งแต่ช่วงแรกของการเดินซึ่งเขาก่อกลุ่มกับเพื่อนกันมา3คนแต่ในวันนี้ก็เหลือเขาเพียงคนเดียวที่เป็นผู้ได้ไปต่อเพราะเพื่อนทั้งสองเกิดอาการแพ้ความสูงจนเริ่มทยอยลงตั้งแต่หมู่บ้านมานังสุดท้ายแล้วคนที่เหลือรอดต่อไปก็คงจะเป็นเขาที่จะเดินไปให้ถึงเป้าหมายที่ตัวเองตั้งไว้เช่นเดียวกับผมที่มีเป้าหมายที่ไม่ต่างกันการเดินในอากาศหนาวเย็นโดยไร้แสงอาทิตย์เป็นอะไรที่หนักหนาสำหรับผมอยู่มากกับอากาศหนาวสุดขั้วของเวลานี้และสิ่งที่อยากได้มากที่สุดในเส้นทางเวลานี้คงจะเป็นแสงแรกของวันที่ส่องลงมาหนาวอยู่ดีว่าลมแรงมากนี่น่าจะเป็นจุดเบรกของเขานะห่างไกลโรงน้ำชาจุดสุดท้ายก่อนไปถึงโทลองลาพาสอัดแน่นไปด้วยนักท่องเที่ยวที่เข้ามาหาชาร้อนๆดื่มเพื่อเปลี่ยนให้อุณหภูมิในร่างกายอุ่นขึ้น Dilip, this is first time in Annapurna Circuit. Hello. Yeah, this is first time. First time. Oh, this is normal or hard? Yes, we don't use Normal or hard? Normal. Normal. Yes. Whoa. Going to smoke cigarettes. เพื่อนชาวอิสราเอลนะฮะในเส้นทาง Hello, Namaste. Namaste. ที่นี่เป็นชาที่อร่อยที่สุดเพราะว่ามันหนาวมาก Very good, very good tea. โอ้โหอาจจะไปต่อเลยไม่งั้นตัวก็เย็นแล้วก็จะทำให้เดินทางยากเพราะว่าAnnapurna Circuitเนี่ยมันอีกไกลนู่นแต่ว่าไปก็ถ้ามันหนาวไม่หนาวเหรอไม่หนาวป่ะตัวสั่นเลยและแล้วแสงแรกของวันก็มาเยือนนักเดินทางทำให้อุณหภูมิไม่อยู่ในจุดที่ติดลบตอนนี้เราอยู่ที่ความสูง 5,000 เมตรระดับน้ำทะเลหายใจจะไม่ออกมันเบาบางมาสเตย์โอ้ยไม่ได้ไม่ได้มีวันอะไรไม่ใช่กระดิ่งขนตาจะเป็นน้ำแข็งดิลีฟบอกว่า normal แต่เบนว่า hard มากอาทิตย์ขึ้นแล้วขอบคุณที่มีพระอาทิตย์ทำให้อบอุ่นไม่เคยชอบพระอาทิตย์วันไหนเท่าวันนี้เลย
สิ่งที่ตามมาคือเราจะแสบตาต้องใส่แว่นกันแดดก็ผมยืนมองยอดเขาที่ไม่คิดว่าตัวเองจะไปถึงได้นี่คือจุดที่ใกล้ที่สุดที่เราพอจะมองเห็นยอดเขาณที่ตรงนี้ผมไม่คิดว่าตัวเองเป็นคนที่กึ่งพิการอีกต่อไปกล้ามเนื้อที่เพิ่งสร้างขึ้นมาใหม่ในระหว่างทางสมองที่คิดว่าตัวเองไม่กล้าลงน้ำหนักขาขวาทุกอย่างถูกเปลี่ยนให้สมดุลขึ้นตามระยะทางผมขึ้นมาบนภูเขาและค้นพบกับความรู้สึกของตัวเองที่หล่นหายไปไม่คิดว่าของบางอย่างจะมาอยู่ในที่สูงแบบนี้ผมอ้าแขนต้อนรับตัวตนที่ห่างไกลความกลัวกลับมาสู่อ้อมแขนอีกครั้งและแล้วผมก็ได้ขี่ม้าสมใจในเส้นทางที่ก่อนจะถึงโทลองลาพาสเมื่อกี้ได้ขี่พี่ม้าสมใจจ่ายไป500 รูปีไป ไม่ถึง10 นาทีต้องลงเดินละเพราะว่าเป็นจุดที่ม้าไม่สามารถเดินขึ้นไปได้แล้วเขาก็บอกแหละว่าขี่ได้แป๊บเดียวนะเพราะว่าเราใกล้ถึงจุดท็อปวิวแล้วที่เรากำลังจะไปกันหรือว่ากะว่าเมื่อกี้กะว่าแบบถ้าได้ขี่มาไปแบบถ่ายรูปกับจุดโทลองลาพาสเลยมันคงจะเท่ดี ไหนได้10 นาทีกันนะเชนจริงๆแกก็สุดยอดเลยนะแกเดินแบบเดินขึ้นอย่างเดียวอย่างเงี้ยช่วยเราแบกผมว่าอาชีพแกนะดูหน้าแกนะเนี่ยgood เชนก็ยังแข็งแกร่งตลอดเวลาผมรู้สึกว่ามันเกินจะบรรยายเมื่อรู้ตัวว่าตัวเองเดินทางมาถึงยังโทลองลาพาสแล้วสิ้นสุดเส้นทางของจุดที่สูงที่สุดที่เราสามารถเดินมาได้เพราะถ้าสูงกว่านี้ก็คงจะต้องปีนขึ้นไปกับทีมงานนี่คือช่วงเวลาที่รอคอยของนักเดินทางทุกคนที่นี่ที่พอมองออกไปก็เห็นแต่รอยยิ้มของทุกคนตอนนี้เราก็มาถึงจุดสูงสุดโทลองลาพาสแล้วซึ่งก็หนาวมากๆสูงมากๆความสูงอยู่ที่ 5,416 กว่าระดับน้ำทะเลนะไม่คิดว่าจะแฮปปี้ขนาดนี้เพราะว่าตอนที่เดินขึ้นมาก็ไม่รู้ว่านึกอะไรอยู่แต่สุดท้ายพอแบบทำได้แล้วมันก็จบทุกทีถ่ายกับป้ายหน่อยนี่ถึงแล้วการผ่านทุกอย่างมาได้อย่างปลอดภัยและการได้พบเจอกับความรู้สึกที่ตัวเองตามหาผมเดินทางมาที่นี่ลำพังและได้พบเจอคนมากมายบางคนได้ร่วมทางกันมาหรือบางคนได้ฝากกำลังใจและความเป็นห่วงมาผมไม่มีโอกาสได้พบกับซันต้าลามะในเส้นทางแต่ทั้งพรอเมล่าและยูนิซ่าที่ให้ผ้าสีขาวและสีแดงกับผมก่อนที่จะอวยพรให้ผมมีโชคดีและปลอดภัยนั่นทำให้ผมไม่รู้สึกเดียวดายในขณะที่ต้องเดินลำพังผมพันผ้าของพรอเมล่าและยูนิซ่าไว้ข้างบนโทลองลาพาสเพราะพวกเธอก็เป็นหนึ่งในกำลังใจที่ทำให้ผมมาถึงยังจุดนี้ได้และทุกอย่างก็ควรอยู่ในที่ที่ควรจะอยู่และข้างบนนี้คือที่ของผมและคนบนภูเขาที่ได้ผ่านทางมาพบกันและบอกลากันด้วยสัญลักษณ์ของความโชคดีได้เวลาไปจากที่นี่เดินทางต่อลงไปยังมุกจินาทซึ่งไกลมากน่าใช้เวลาประมาณ4 ชั่วโมงผมยังต้องเดินทางกลับอีกไกลในการลงเขาไปยังหมู่บ้านอีกเส้นทางแต่การผจญภัยครั้งนี้ก็ใกล้สิ้นสุดลงแล้วผมผ่านบางอย่างมาได้อาจไม่ใช่เพราะตัวคนเดียวอีกต่อไปผู้คนท้องถิ่นที่ให้ความช่วยเหลือและคำแนะนำเป็นสิ่งดีๆที่อยู่ในตัวชาวเนปาลอย่างนาเชผมบอกลากับทุกคนและออกเดินทางอีกครั้งบางครั้งเราอาจมีวิธีแก้ไขสิ่งที่ผุพังของตัวเองในแบบที่ต่างกันผมเรียนรู้วิธีการซ่อมตัวเองด้วยค้อนที่อาจจะไม่นุ่มนวลแต่ก็ได้ผล
และความเชื่อลึกๆที่เรามีต่อตัวเองจะเป็นสิ่งกำหนดให้เราลุกขึ้นอีกครั้งการเดินทางของคนที่ขาไม่สมประกอบที่วันนี้ได้เอาขาเหล็กมาเช็คอินบนหนึ่งในยอดของเทือกเขาหิมาลัยซึ่งต่อไปนี้มันจะไม่ใช่ขาเหล็กธรรมดาที่ต้องอยู่อย่างหวาดกลัวอีกต่อไปเพราะมันคือเหล็กที่ไม่เคยเย็นตามที่ใครเขาพูดไว้และไม่ได้เปราะบางอย่างที่ตัวผมคิดและสุดท้ายเพราะมันเป็นสิ่งที่บ่งบอกความเป็นตัวผมในวันนี้